อันใดก่อนพูดแล้วยังไปเอารถละยังดูจะค่อยปวดขาเดี๋ยวสิได้เอาหันไปทางคุณรถเนาะหันไปทางคุณรถเนาะเดี๋ยวโยไม่ให้หลวงพ่อนี่มุ่นเพิ่นไปนั่งถึงธรรมะทันละเพราะว่าเอากล่องเพิ่นหันไปทางคุณหน่อยดิเตรียมเด้อทางกล่องกันบุรุษเพิ่นสิหันไปทางไหนเด้อทางไหนมันงามกว่าหันไปทางพุ่นละนั่งไว้ก่อนนั่งไว้ก่อนก็ได้นั่นแหละจานนั่นเฮ็ดยังเฮ็ดขันหาเฮ็ดขันหาเอามันห่อนกับเปิดพัดลมกันเอายายจิตนั่งได้ยายจิตนั่นพูนนั่งเทิงนี่ก็ได้เอาไปต่อเอาเปิดพัดลมโอ้ยเบิ่งงามไปโยมเอ้ยงามบ่พุ่นน่ะเบิ่งจัดอย่างอลังการพุ่นเด้นี่ประดับประดาไปแล้วด้วยดอกไม้ของหอมหอมอย่างหอมกินศีลกินธรรมประดับประดาสวยงามให้มันงานออกมาอลังการเอาถ่ายเอาเด้อถ่ายรูปมันถ่ายเห็นทั้งหลังพร้อมเด้อตาดาวไม่ต้องไปแย่กันก็ได้ดอกที่นั่งที่นี่มันหลายมันกว้างอยู่นั่งห่างๆเป็นแว่นเป็นช่องกันก็งามเพื่อกันเอามาแล้วครบแล้วหลวงพ่อพระครูศรีมันเดินทางมาแล้วนิมนต์เด้อหลวงพี่เอกอยู่ไหนล่ะได้เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเอาไม้สายนี่ไปบ่ต้องเอาขาดอกเอาจะไม้สายไปมันอีกควงแมนครับให้หลวงพ่อพระครูศรีอยู่หม่องธรรมะหน่อยพุ่นเดี๋ยวจะให้ไอ้นิมนต์หลวงพ่อพระครูศรีเพิ่นเทศโดนๆอยู่เพราะว่าเบิ่งแบกกาวข้างหลังแล้วงามโพดเขามากันเด้อญาติโยมผู้ใดที่เพิ่งเดินทางมาผู้ใดจับหมอจับมีดจับอุปกรณ์อยู่ทำครัวอยู่หันเว้นได้ให้เขามากันก่อนอย่าไปนั่งตันทางกันเด้อนะนั่งเป็นช่องเป็นอันดีๆกันมันจะคอยภาพมันคอยสวยงามกันประกาศเด้อประกาศผู้ใดที่อยู่ข้างนอกอยู่ญาติธรรมที่กำลังเดินทางมากก็ตามกันให้ขอเขามาพี่มาทางศาลาหลวงพ่อพุทธังกรพี่ศาลาจัดงานของเฮาอยู่พี่พัดลมอีกตัวหนึ่งติมันนี่หม่องปักมันมีเสียบบ่ล่ะเอาตัวนี้ไปก็ได้เอาไปไว้ทั้งพุ่นดีกว่ากระหาละกระเป๋าให้มาทั้งลังหั่นล่ะเป๋าทั้งขังมันมีปักมองได้ไกลปักกระใส่มองนั่นแหละเสียบมองนั่นครับหลวงพ่อนิมนต์ครับนิมนต์หลวงพ่อนั่งบนอาสงบนที่นั่งจัดเตรียมไว้ให้ ปั๊บให้มันเรียบร้อยดีๆเอาพอพามมาแล้วเนาะพอพามหมอพามมาแล้วเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ญาติโยมเรายังบ่พร้อมอยู่นี่ยังพากันคุยอยู่ผู้ใดยังบ่อันเดี๋ยวโยมถ้ากราบพร้อมกันก็ได้จะค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อยดี
เดี๋ยวให้จะนิมนต์หลวงพ่อขึ้นธรรมัสให้เพิ่นนั่งถึงธรรมัสพุ่นเพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นก็เพิ่งเดินทางมามากันเด้อทั้งนอกหลวงพ่อยังบ่ได้นิมนต์หลวงพ่อให้หลวงพ่อเทศน์เถิดดอก แต่ว่าจัดเตรียมหม้องสถานที่หันไว้ก็เลยว่ามันงามกว่าญาติธรรมญาติโยมทุกขู่ทุกคนผู้ชายนั่งคุกเข่าผู้หญิงนั่งเทียบธิดาพร้อมแล้วกราบมีพิธีจังใดต่อไปก็ให้ทายกไม่อยู่ใส่เลยไม่นะพายกมีบ่มีไม่ตัวเดียวบ่มันหอดบ่ล่ะสายมันหอดบ่ว่าสันต้องต่อสายดิตัวนี้ไปกันได้ดิเดี๋ยวทายกอยู่เด้ขออนุญาตเด้อญาติพี่น้องเขาวันนี้ก็ขั้นตอนก็เตรียมตัวไว้พระรับศีลก่อนเนาะก่อนจะได้บาสีสุขวัญนาคพร้อมแล้วเอากราบกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันอิมินาสกาเลนะตังพุทธังอธิปุญสยามาอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอธิปุญสยามาอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอธิปุญสยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอธิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิมะยังพันเตวิสุงลักขณัฏฐายาติสลเนนะสังหา
ปัญจศีลานิยาจามาทุติยมปิมะยังพันเตวิสุงลักขณทายาติสลาเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามาตติยมปิมะยังพันเตวิสุงลักขณทายาติสลาเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณะขมนังนิธิตังอามะพันเตปานาติปาตาเบระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสาธุสีเลนะโภคสัมปทาสาธุสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุบัดนี้ก็คารวะพ่อแม่เอาอย่างซีเนาะเดี๋ยวบอกเป็นฟังทางนี้กันแล้วกันจะค่อยง่ายดีเอาให้ผู้ญาติพี่น้องผู้ใดมาแน่พ่อแม่ผู้ใดมาแน่หรือว่าท่านใดเป็นผู้รักผู้ใหญ่ก็ให้หน้าคันกลับมากับหลังหันดีกว่า
เอาผู้ใหญ่ผู้ที่ว่า เรียกว่า เป็นพ่ ผู้ อเป็นแม่ มีอายุ เออ ผู้หญิงผู้เอามาเขามาหันมาทางพี่ เออ ผู้ใดรู้ว่าเจ้าของมีอายุหลายกะ เอาคือว่าให้ ยืมตัวก่อนซื้อๆยืมตัวก่อน หลานศิษย์ไปบวชแล้วก็ขอคารวะพ่อแม่เฒ่าแก่ญาติพี่น้อง ให้อโหสิให้เนาะเอา พร้อมไปละ เอากราบลงสักก่อนหนักกราบ3 เทียเอากราบเอาจับขันหานั่นมาเนี่ยจับขันหาเอาจับน้ำกันเด้ออันนาคมาจับน้ำกันอันนาคก็ไปจับน้ำกันเข้าไปหากันจับน้ำกันเจ้าจับจับน้ำกันว่านะโมกันเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาขันดอกไม้วางเอาเดี๋ยวก็จับมาเนี่ยเอาเดี๋ยวเอาหน้าก็จับน้ำมาเนี่ยเอาซุ่มเนี่ยซุ่มเจ้าแม่ก็จับขันหานับกันเอาบัดนี้ก็ว่ามาตาปิตุเลปมาเทนะทวารตเยละกตังอปาราทังขมตุโนพันเตกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมขออาโหสิกรรมวันนี้ลูกหลานได้มาขอคารวะสัมมาพ่อแม่เฒ่าแก่ได้ล่วงเกินทางกายก็ดีทางใจก็ดีทางวาจาก็ดีต่อหน้าหลับหลังก็ดีเพราะว่าที่ได้ไปบวชแล้วก็ขอให้พ่อแม่ได้อโหสิให้ลูกให้เต้าอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมตั้งแต่มื้อนี้วันนี้เป็นต้นไปขออโหสิให้ลูกให้หลานแล้วก็ขออวยพรให้ลูกให้หลานเด้อเอาว่าได้นั่งดีบ่เขาเว้าไปแล้ว แต่ว่าให้เฮินว่าเอาได้ๆได้กับมันตั้งก่อนเนาะ รู้ก็ดีขอให้กรรมนั้นจงเป็นอโหสิกรรมจะได้มีเวรมีกรรมจองต่อกันขอให้มีความสุขอยู่ในภาคกาสาวพัฒน์อย่างมีความสุขให้เจริญเด้อสาธุโดยจตุพรทั้งสี่คืออายุวันโนสุขขังพาลังกราบลงกราบฉันซะกราบซะกราบแล้วก็แล้วกลับไปออกไปกด ต่อไปที่นี่ขอขมาพ่อแม่แล้วเหลือขอขมาครูบาอาจารย์ที่นี่ทวารตะเยนะกะตังสัพพังอปาราทังขมาตุโนพันเตอาจาริเยปมาเทนะทวารตะเยนะกะตังสัพพังอปาราทังขมาตุโนพันเตอาจาริเยปมาเทนะทวารตะเยนะกะตังสัพพังอปาราทังขมาตุโนพันเตอาหังขมามิตุมเหหิปิเมฆมิตพังขมามะพันเตกราบลงพร้อมกันกราบกราบกราบมีดอกไม้เอาดอกไม้ไปถวายสาธุ
ที่นี่ก่อนที่สิสู้ขวนปรงผมก่อนเนาะคลิปผมก่อนเดี๋ยวหลวงพ่อว่าจังใดนิมนต์หลวงพ่อกันเลยครับ จะทำพิธีคลิปผมแล้วก็ปรงผม ให้จัดเก้าอี้ไว้ มีอยู่บอกเก้าอี้ จัดไว้ข้างนอกนะครับผมครับ เดี๋ยวบอกให้ฟังสั้นๆ เดี๋ยวแต่จริงที่จริงมันมีพิธีเนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นนาคอยู่วัดนาคบ้านเขาวัด สมัยก่อนโบราณนะเช่นก่อนที่บวช15 มื้อหรือ7 มื้อไปเขาวัด ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ใดที่เพิ่นเคยบวชเคยเรียนคนที่ไปเอิ้นไปเชิญว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่พาไปเชิญนาคนะฟังสิคำเว้าได้แต่เรื่องก็มีอยู่แต่ผู้ที่เฮ็ดหังบ่ฮู้จักได้บ่นะแต่บ่เคยบวชบ่ฮู้จักว่านาคก็ไปเช่นคนนี่แหละแต่หังบอกว่าเช่นคนเลยไปว่าเช่นนาคสาเหตุที่ว่านาคเพราะโตนาคเองเนี่ยเขาเหลื่อมใสในพระรัตนตรัยและนาคมันมีพิเศษมันแปลงเป็นคนก็ได้แต่ว่าเวลามันสิกลับขึ้นมาเป็นนาคนอนหลับก็มาเป็นไปเสพกามก็เป็นไปผสมพันธุ์กันกับนาคที่เนี่ยเรื่องเล่าของพุทธศาสนาก็คือที่เฮาสวดอยู่เนี่ยอิติปิโสภควาดังไปฮอดพุ่นน่ะมันดังก้องโลกนะดังก้อง10,000 โลกธาตุทีนี้พระนาคก็เลื่อมใสก็เลยว่าอยากจะบวชพอมาบวชเนี่ยเมื่อก่อนมันมีพิธีหลวมๆนะมีพิธีหลวมๆก็เลยเข้ามาบวชทีนี้บวชแล้วมันก่อนที่จะถ้าเป็นอย่างบ้านเราก็เตรียมงานมันอาจจะเหนื่อยพอบวชเสร็จตื่นแต่เช้าพวกหนึ่งก็ออกไปท่องหนังสือไปเดินแต่ผู้เป็นนาคเนี่ยปรากฏว่ามันเหนื่อยก็เลยไปนอนในห้องพอนอนหลับแล้วมันพอก้าวลงสู่ความหลับก็จะกลับมาเป็นนาคเต็มห้องอยู่บนพอแต่อีกสักพักนึงพระที่เพิ่นบวชน้ำกันเขามาเห็นเขาไปในห้องไปเปิดเบื้องห้องดินตายเห็นงูใหญ่เต็มห้องแต่มันบ้านเฮากับแลนตาตีตาล้านพระอยู่ในวัดก็ว่าเป็นยังล่ะบัดโอ้เห็นงูใหญ่เต็มห้องอยู่ก็เลยมาบอกหมู่หมู่เข้าไปเพิ่นนี่ได้ยินเสียงตึงตังก็ตื่นขึ้นเป็นคนนั่งข้องหม้ออยู่นี่ พอเปิดประตูเข้าไปเขาก็เลยว่าเอ้าเจ้าเป็นไผนี่ว่าซั่นว่าคนแตะกอนเขาสิบ่ตัวนะว่าเฮ็ดหยังเขาก็เฮ็ดนั่นสิมีคำสัตย์อยู่ก็เลยว่าเว้าเรื่องให้ฟังว่าผมเป็นนาคเอาเป็นนาคมาบวชได้จังได๋พอเลื่อมใสก็เลยมาแม่นบ่แม่นบ่ได้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็ไปกราบทูลให้พระพุทธเจ้าฟังสุดท้ายพระพุทธเจ้าก็ว่าเดรัจฉานบวชบ่ได้ก็เลยแนะว่าถ้าอยากเกิดเป็นคนให้มีศีล5ให้เจ้าน่ะเป็นรักษาศีล5มันครบตายจากนาคจึงสิได้เกิดเป็นคนผู้ใดเคยได้ยินเรื่องนางนกกระย่างขาวนั่นให้รักษาศีล5ได้บ่ให้กินปลาเป็นให้กินแต่ปลาตายสุดท้ายจังได้มาเกิดเป็นคนพอตายจากคนนี่เกิดเป็นนางฟ้าจนเทวดาแย่งกันอันนี้ก็คือกันเรื่องเล่าก็จบแค่นี้แหละ
จบแค่นี้ แต่ว่าเรื่องเล่าต่อทีเนี่ยเรื่องเล่าต่อ ก็บอกว่าท่านบวชบ่ได้อีหลีก็ให้ฝากซื้อฝากเสียงไว้แน่ว่าย่ำผู้ใดสิบวชให้เอิ้นคนนั้นว่าเป็นนาคเด้อว่าซั่นผู้ใดเป็นเจ้าภาพจำไว้เด้อหามีหลานอีกชวนเขาไปพาค่อยไปเข็นนาคนะมันนาคอยู่ไส้ก็สิว่าอยู่ เช่นลูกนี่แหละแต่ว่าเขาฝากที่แน่นาคเขาแปลว่าผู้ประเสริฐนาโคนาคะเนี่ยเป็นชื่อของพระพุทธเจ้าก็ใช่เป็นชื่อของสัตว์เดรัจฉานก็ใช่แต่ว่าคำว่านาคแปลว่าผู้ประเสริฐถ้าเอาตามเรื่องเนี่ยคือผู้ที่ตั้งใจอยากจะทำความดีแต่เนื่องจากว่าเป็นเดรัจฉานก็เลยไปห่อบาทได้บ่เนี่ยเพิ่นเฮ็ดคือนาคนะ คนเว้าก็เว้าเฮ็ดคือแท้พะนะปานเพิ่นเคยเห็น แม่นว่าบ่เคยเห็นแต่บ่เคยเห็นจักคนห่อก็บ่เคยเห็นแต่หังว่าเอาว่าคือบัดนี้มีนิทานได้บ่เนี่ยนิทานเจียงเมียงท่านเจียงเมียงมีเมืองหนึ่งเพิ่นท่าว่าสิมาแข่งวาดรูปว่าซั่นว่าปรากฏว่าบ่มีผู้ใดถามผู้ใดก็บ่เป็นเลยว่าเนี่ยพระราชาก็เลยคิดฮอดบอกเจียงเมียงวาดรูปเป็นบ่เป็นวะเนี่ยเขามาท่าวาดรูปมันสิสู้เขาได้อยู่บ่ได้ว่าซั่นว่าสุดท้ายฮอดมือแข่งพวกเขามาจากเมืองอื่นเขากับมีอุปกรณ์ลงสนามไปวาดรูปสุดท้ายเราก็กำหนดเวลากำหนดกติกาว่า1ให้เร็วที่สุดให้คือที่สุดนะให้ได้หลายที่สุดปรากฏว่าเขาก็กำหนดไว้อย่างที่บาดนี้พอตาอันผู้ที่มาท่าแข่งเขาวาดแล้วเขาก็เสร็จแล้วคนเห็นภาพก็ตบมือสวดเลยเขาก็ถามว่าแล้วเราบอกว่าแล้วบักเมียงผู้แก่นาแทนพระราชาเนี่ยก็ย่างลงไปบ่มีหยังเลย เอามือไปจุ่มสีลวดกระดานแล้วว่าซั่นนะคนงงหมด คนงงหมดแล้วเราบ่เมียงว่าน่ะแล้ววาดยังน่ะวาดที่ขี้เดียน บาดคณะกรรมการเขาตรวจเขาก็บอกคือบักเมียงก็เลยสวนว่าวาดนี่ยังว่าท่านว่าวาดมังกรนั่นวาดพญานาคว่าท่านงามบ่งามคือบ่คือเลยถามไปว่าทั้งหมดที่ผู้ใดเคยเห็นพญานาคบ่ ผู้มีผู้เคยเห็นเจ้าคนเอาไปมาสู่บักเมียงบ่ได้เขาถามเขาตรวจแล้วว่าบักเมียงเบียดวาดจีกระเดียนคนทั้งหลายเคยเห็นบ่ท่านเห็นแล้วคือบ่มันคือ อันนี้บอกให้หัวสุดดอกบอกให้หัวแต่ว่ามีแค่นี้แหละเรื่องเช่นนาคแต่ทีเนี้ยเป็นอย่างยังว่านาคกันนี่แหละทีนี้ถ้ามันจะบ่ได้เป็นคนนะสิบวชบ่ได้เลยมื้ออื่นเพิ่นสิถามเด้มื้ออื่นเพิ่นสิถามมนุษย์โซสิเจ้าเป็นคนบ่พะนะเอ้าก็ถือบาทไปแท้ๆบ่เป็นคนก็เงึดดอกเนาะแล้วยังบ่แล้วนะสิไปถามต่อไปอีกว่าปุริโสสิจะเป็นผู้ชายบ่ว่าซั่นน่ะที่แรกว่ามนุษย์โสสิเป็นคนบ่ว่าซั่นเป็นต่อมาอีกปุริโสสิเป็นผู้ชายบ่ถามไปพุ่นน่ะเพราะฉะนั้นถ้าบ่ได้เป็นคนถ้าบ่ได้เป็นผู้ชายนี่อันที่เพิ่นถามว่าคันโดน่ะเป็นกระเทยบ่น่ะอาจารย์สมภพเพิ่นเคยเทศน์อย่างนั้นบ่
บวชแล้วว่าเป็นบ่คือหลวงพีได้เป็นคือหลวงพ่อเป็นคือเป็นคือหลวงแม่เป็นคือหลวงเจงสินะตัวเองมาจากไหนวะ มือบ่คือพระนะระบาดมันคนก็เลยบ่เหลื่อมใสปานใดถ้ามันบวชผู้ชายแท้ก็สิใครอยู่เพราะฉะนั้นวิธีเฮาเฮ็ดมาเนี่ยมันเข้าไปสวมกับเรื่องเล่าวทางศาสนานะมีอยู่ในพระวินัยที่เพิ่นเบาเรื่องว่าเป็นหยังคือยังมีนาคบาดนีของเฮาก็เลย ว่าสิไปปลงผมนาคสิไปสู้ขวัญนาคสิไปเทศสอนนาคเสือนาคกินนาคกินข้าวพ่อนาคแม่นาคญาตินาคสารพัดนาคก็ไปแห่นาคก็สิไปน้ำทำนองนี่แหละอันนี้คือประเภทนี้แต่ว่าให้หูที่ไปที่มาเฮาก็สิได้เข้าใจผู้มีลูกมีเต้าเห็นเพิ่นบวชลูกชายตัวเองยังหนุ่มยังน้อยอยู่ลูกยังน้อยก็ตั้งใจว่าถ้าลูกใหญ่มากก็สิให้บวชคือเพิ่นน่ะเพราะว่าตัวคำว่าผู้ชายคำว่าปุริโสเนี่ยแปลว่าผู้ยังจิตใจของพ่อและแม่ให้เอิบอิ่มโดยเฉพาะในทางธรรมใครที่มีลูกมีหลานบวชในศาสนาอย่างเมื่อวานเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาของพระครูจริยะก็ได้รับปรริญญาธรรม3 ประโยค3 รูปนะ3 รูปก็เป็นคนบ้านเราก็มีเป็นคนเมืองเลยไม่รู้ว่าเป็นคนเมืองเลยหมดหรือเปล่านะ3 คนนะก็เล่าให้ฟังอันนี้เป็นเล่าย่อๆให้ฟังเดี๋ยวต่อจากนี้ไปก็จะไปทำพิธีปลงผมไปทำพิธีขีบผมนะเดี๋ยวมันสิฝนตกห้ามนาคซะแล้วมั้งเนาะก็เอาทำนี่แหละ สาธุอันนี้หลวงพ่อยังบริเทศเด้นี่เพิ่นเกินซื่อๆฝนมาแล้ว เอาต่อไปสิได้ไปเฮ็ดพิธีได้อยู่ดอกบ่ได้ก็ต้องได้แล้วเนาะไปเลยครับกราบพระพร้อมกันกราบกราบกราบเอาอยู่ในศาลานี่แหละผู้ใดสิเป็นมือสังหาร ผู้ใดสิเป็นมือสังหารเดี๋ยวนิมนต์หลวงพ่อพระครูศรีได้คลิปผมแล้วก็พระภิกษุสามเณรคลิปผมให้นาคแล้วก็ญาติโยมเอาเมซี่ก่อนเอาเมซี่ผู้เฒ่าก่อนผู้ใดเฒ่าก็คลิปก่อนผู้ใดเฒ่าที่หลังก็คลิปที่หลังโอ้มาแล้วอนุโมทนาเราเทวดาอนุโมทนาน้ำเราทีนี้ไปในศาลานั่นแหละในศาลาเนี่ยเลยไปนิมนต์พระภิกษุสามเณรไปคีบผมให้นาคเพิ่นสิได้เปลี่ยนทรงผมไหมล่ะบัดทีนี้เกษาก็คือผมก็ต้องเอาออกหนวดก็ต้องเอาออกเล็บก็ต้องเอาออกบ่ว่าสิเป็นเล็บมือเล็บเท้าก็ต้องตัดให้มันสั้นให้มันละเป็นระเบียบดีๆไปนิมนต์
ผู้เพิ่นบำเพ็ญบารมีมาดี เวลาอาจารย์คิดผมให้ตัดผมให้ได้เป็นพระอรหันต์เลยนะถึงพอจะเอาใบมีดโกนจดลงปรากฏว่าเห็นความบ่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสามารถบรรลุในธรรมบทนะอันนั้นผู้เพิ่นบำเพ็ญมาดีจังเฮานี่พึ่งสิสร้างบารมีเกิดมาพอพุทธศาสนาก็เลยเริ่มสร้างเนกขัมมะบารมีคือถือการบวชถ้าผู้เป็นชาวบ้านบุญบ่ท่านครบก็หาวิธีสร้างศีลนะสร้างบารมีทางศีลพยายามละการละงานทางบ้านมาบำเพ็ญศีลน้ำเพลินนะผู้ยากหาอยู่หากินกับว่าบ่เห็นคุณค่านะบ่เห็นคุณค่าของศีลว่าศีลกินบ่ได้ผู้เพิ่นเข้าใจเพิ่นก็หนีบ้านหนีเฮือนหนีครอบครัวหนีการหนีงานมาสร้างท่านสร้างเนกขัมมะเนกขัมมะก็แปลว่าคมใบหั่นล่ะคมใบคือการบวชการออกเฮาก็เลยนิยมผู้เป็นญาติพี่น้องผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ดีใจได้บวชลูกชายได้บวชหลานชายผู้เป็นญาตินะหลายคนมีโอกาสได้บวชนะบางเทื่อมีครอบครัวอยู่แต่ว่าบ่มีลูกชายนะมีแต่ลูกสาวบางคนลูกสาว4สาว5สาวหาผู้ชายสิเฮ็ดคือเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดนะก็เลยหาลังเทื่อก็ไปจองเป็นเจ้าภาพภาษาบ้านเฮาว่ายกเอายกผู้ใดมีลูกชายหลายคนก็ไปเว้าไปคุยน้ำเพิ่นโอ้ยบ่มีลูกชายคือเพิ่นอยากเป็นเจ้าภาพนำอยากซอยคนก็เลยนิยมบวชเพราะว่าการบวชแต่บ่ได้เป็นคนนี่สิบวชบ่ได้แล้วก็โดยเฉพาะจังเฮานี่ก็เป็นผู้ชายเป็นผู้ชายสมบูรณ์ได้บวชก็เลยดีโดยเฉพาะวัดป่าจริยธรรมสิมีพระจำพรรษา5-6 รูปนี่ถือว่าหายากเลยเด้ของอาตมาลูกน้องไปย่างทุดงน้ำเพิ่นจะว่าสิกลับบ่กลับพุ่นล่ะรอจนฮอดมือแต่แม่นเขาบ่มาก็สิบ่ครบ5 รูปเด้ก็สิมีอยู่4 รูปแต่ว่า4 รูปก็ยังรออยู่เนี่ยพระใหม่จะสิไปหรือสิอยู่ พระใหม่ก็ยังวันๆอยู่ดึงแล้วดึงอีกเพราะว่าคนมันหน้าที่การงานมันหลายอย่างเนาะหน้าที่การงานแม่ผู้มีลูกก็อาศัยลูกนะสั่นให้ลูกมาบวช3 เดือน 4 เดือนนี่ก็ถ้าบ่เห็นคุณค่าก็บ่ให้เด้บ่ได้อายว่าบ่มีคนเฮ็ดเวียกซอยนะเอาไปมาก็ต้องซื้อบวชได้10 มื้อแต่ท่านผู้ใดบวชได้ฮอดพรรษาอันพรรษาก็คือนี่ละเริ่มมือแรมคำหนึ่งพรรษาพูนไปฮอดเดือนกุมฮอดเดือนลอยกระทงนะลอยกระทงมัดนั่นคือพรรษาแต่ว่าของเฮาเนี่ยพรรษาอยู่กับหม่อง3 เดือนส่วนอีกเดือนหนึ่งเนี่ยให้ไปหาผ้าอันนี้สำหรับพระเพราะนั้นก็คนก็เลยว่าพรรษา3 เดือนที่จริงพรรษาแปลว่าฤดูฝนฤดูฝนก็จะมี4 เดือนมี4 เดือนแต่ว่าเดือนที่ให้พระอยู่ประจำที่จริงๆให้อยู่3 เดือนแล้วก็อีกเดือนหนึ่งก็ให้แสวงหาผ้า
มาผัดมาเปลี่ยนเมื่อก่อนปัจจัยสี่มันเป็นเรื่องจำเป็นผ้าก็หายากไม่ต้องเอาอื่นไกลเอาเมืองเลยนี่แหละเมืองเลยเมื่อก่อนก็ดังเรื่องฝ้ายแต่ทุกวันนี้ก็ดังยาบ้า แต่ก่อนดังฝ้ายทุกวันนี้ดังยาบ้าจับตรงนั้นได้5 ล้านตรงนี้ได้2 ล้านเม็ดอย่างเงี้ยโอ้ยดังไปฮอดเมืองนอกยาบ้าขี่รถเครื่องบินว่าออกจากเมืองเลยพะนะ ดังคักไอ้ที่ว่าดังก็คือมีฝ่ายว่ามีฝ่ายจะเฮาสิได้นุ่งผ้าแพร่ถือนี่ก็ต้องท่อตอนมาหลังๆดังกระผาน่วมอำเภอเชียงคานแต่คู่มือนี่จะว่ายั่งหรือบ่ยั่งส่วนมากสิใส่ผ้าโรงงานบ่แม่นฝีมือท่อบ่แม่นเฮาเฮ็ดเอาเองไม่อาจห่มบ่อุ่นดอกผ้าฝ่ายเฮาแต่ว่าพอนานไปโดนไปพอตาผ่าฝ่ายมันนุ่มเหรอปรากฏว่าห่มอุ่นก่อนของโรงงานอันนี้คนโบราณเพิ่นเว้านะคนโบราณเพิ่นเว้าแล้วว่าเนี่ยจังรุ่นอาตมานี่ก็บ่มีแพมเพิร์สบ่มีผ้าอ้อมดอกมีตั้งแต่สินอีแม่หั่นล่ะเพิ่นนุ่งขาดแล้วเพิ่นสีกเฮ็ดผ้าอ้อมแพรอีโปผ้าแพรเข้ามาผ้าเข้ามาอีพอเพิ่นนุ่งเพิ่นใส่จนขาดสีกมาเฮ็ดผ้าอ้อมให้ลูกนั่นคือความจำเป็นของปัจจัย4เด้ก็เลยเป็นแนวนั้นก็เลยเป็นว่าพอออกพรรษาก็ให้ไปแสวงหาผ้าไม่ใช่ทุกองค์นะทุกวันนี้เกือบได้ทุกองค์พระบางวัดนี่มี4 รูป5 รูปโยมเป็นเจ้าภาพซื้อผ้าถวายพระทั้งทุกรูปเลยนะแม้แต่พระใหม่ที่จะศึกก็ได้ผ้าที่โยมถวายแต่ส่วนที่เป็นกฐินน่ะเป็นอันเดียวนะจะเป็นสบงก็ได้จะเป็นจีวรก็ได้จะเป็นผ้าสังฆาก็ได้อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นทุกวันเนี่ยปัจจัย4มันอุดมสมบูรณ์แต่เรื่องจิตใจของคนมันตกต่ำทีเนี้ยไม่มีใครบอกไม่มีใครสอนพระเถระอยู่ในวัดก็หายากอันนี้คือมันสุดทางศีลธรรมแต่ว่าความเป็นวัตถุก็เจริญขึ้นถนนหนทางเมื่อกี้เล่าให้พระฟัง อันแลนเขามาเห็นร้านกาแฟร้านอันรีสอร์ทเขาอยู่หั่นก็เลี้ยวเบิ่งอยู่เด้พอแต่มันเลยตึบตับมารับมาตื่นนี่นี่ ทางดีแต่ก่อนรับบ่ได้มันทางบ่อันนั่นทางบ่สม่ำเสมอคู่มือไปใส่มาใส่ก็สะดวกสบายมันก็เลยง่ายนะเพราะฉะนั้นอยู่ในป่าก็มีพระจำพรรษา5 รูป6 รูปโอ้บ่ธรรมดาแต่ว่าผู้เพิ่นบวชจังทิศโชคทำงานกับอาจารย์พระครูจริยะมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่สมัยเป็นเน้นนะแล้วทิศป้อมก็มาขับรถมาอยู่วัดตั้งแต่ไหนแต่ไรมาจนครูบาตายจากส่วนโยมบรรชัยตั้งแต่เพิ่นมางานเพิ่นละเพิ่นคุยไว้ว่าคุยกันกับแม่บ้านคุยกันกับลูกชายแล้วท่านว่าพ่ออันนั้นก็เพิ่นก็เลยบอกว่าท่านที่บวชก็บวชให้มันเต็มพรรษาโลดให้มัน3 เดือนท่านเป็นหน้าที่อนุโมทนานะบ่แม่นเฮ็ดได้ง่ายๆเด้อยู่นำกันมาจนได้ลูกใหญ่ลูกแต่งงานแล้วก็ว่าหมดภาระเด้บัดเวลาสิหนีจากกันแท้ๆก็คิดฮอดนะเดี๋ยวก็ไปเฮ็ดอันนั้นเดี๋ยวก็ไปเฮ็ดอันนี้เว้าภาษาไทยเฮือนภาษาไทยบ้านว่าบ่มีผู้ซอยมือซอย
ตีนซอยมือบ่มีผู้เฮ็ดงานซอย เพราะฉะนั้นผู้เป็นแม่บ้านก็ยากเพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากเป็นผู้ชายอยากเป็นผู้ชายบ่ต้องออกลูกนะไปใส่มาใส่บ่ต้องกังวลสินะแต่มาไปเห็นอยู่ในเฟซเพิ่นเว้าเด้สาธุพะนะผู้ข้าเกิดชาติหน้าขอเป็นผู้ชายพะนะอาตมาก็เลยคิดอยู่มันสิของ่ายปานนั้นบ่วะเป็นหยังมันเป็นผู้ชายสิอ้าวสาธุจะเป็นผู้ชายเฮ็ดหยังว่าซั่นวะสิบวชตลอดชีวิตพะนะโอ้ยเหรอเพิ่งมาถึงเนี่ยเอาอาจารย์เมื่อกี้ไปเจอกันอยู่กับอาจารย์พระครูประหลัดไปหนองหินไปวัดล่มโพไปทำพิธีรับเทียนพรรษาและพัดลองของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ท่านพระราชทานมามีผู้ว่ารองผู้ว่าปลัดจังหวัดไปเจ้าคณะจังหวัดรองจังหวัดเจ้าน้ำอำเภอไปที่วัดล่มโพธิธรรมพอเสร็จแล้วก็วิ่งมานี่แหละไปที่แรกเขาว่าจะตอนบ่ายตอนบ่ายมันจะได้มาปรงผมไหมน้อยพอเขาเปลี่ยนวันเมื่อวันก่อนเห็นเขาส่งอันนั้นไปให้ว่าเปลี่ยนตอนเช้าเปลี่ยนมาเป็นตอนเช้าเพราะผู้ว่าเขาประชุมหลายพอเขาเสร็จจากที่นั่นเขาก็ประชุมต่ออีกก็เลยยุ่งยากหลายเรื่องไอ้ที่ยุ่งอยู่เนี่ยก็เรื่องที่ดินนะเรื่องที่ดินวัดนะกำลังคุยอยู่ว่าแม้จะเลี้ยงลูกโตแล้วนะแต่งานภาระที่ยังห่วงหลานที่เกิดมาห่วงอนาคตของลูกทำทุกอย่างที่เรามีอายุมากขึ้นเนี่ยส่วนมากเราก็ทำเผื่อลูกเผื่อหลานถ้าลูกหลานดีก็จะเป็นคนรับสมบัติที่พ่อแม่หาเอาไว้ให้เมื่อกี้ฟังพระอาจารย์มหาสมปองท่านพูดผมก็นึกว่าท่านอาจารย์มหาสมปองมาแล้วได้ยินเสียงเขาเปิดเทปเอาไว้ที่ไหนได้เอาเทปมาเปิดเนาะก็หลักๆนะหลักๆก็จะมีเจ้าคณะจังหวัดอาจารย์มหาสมปองแล้วก็อาจารย์พระครูดมอาจารย์มหาวิชัยอาจารย์สุพิษยังไม่หมด หลวงพ่อบุญมายังไม่หมดนะก็จะมีพระมาเทศในวันพรุ่งนี้นะแต่ที่เราทำเนี่ยที่เรายืดวันนี้ออกมาเนี่ยชาววัดป่าจริยธรรมลูกศิษย์ลูกหาว่าอาจารย์เขาเคยพาทำแล้วปกติอาจารย์พระครูจริยะเขาจะเอานาคไปบวชกับอาตมาทั้งพระทั้งเนนนะแล้วทีนี้ก็มันเห็นปรริญญาติดนะท่านอาจจะไม่ได้เรียนแต่ว่าท่านอยากให้ลูกศิษย์ลูกหาของท่านมีพระอุปชาเป็นมหาปรริญญาก็เลยเอาพระเอาเนนทีนี้เขาก็เลยมีพิธีก็คือวันเนี้ยสมมุติว่าจะบวชพรุ่งนี้วันนี้ต้องปรงผมแล้วถ้าจะมีโอกาสพระครูบาอาจารย์บ้างท่านก็จะนิมนต์พระมาเทศสอนนาคจะมาจากไหนก็ตามก็จะให้ฟังเทศก่อนอันนี้คือครูบาอาจารย์ที่พาลูกศิษย์ลูกหาทำทีนี้เราก็กลัวว่าพรุ่งนี้มันจะยุ่งทั้งจะมาเทศสอนนาคทั้งจะบวชทั้งปรงผมทั้งสู่ขวัญนาคโอ้ยซ้ำกันกับโจกแล้ววะ หมุนเอเล่มันก็เลยเปลี่ยนเอายืดมือนี่ออกมาอีกนะยืดมือนี่ออกมาก็เลยว่าได้บ่เป็นหยังดอกมันพอดีเขาเปลี่ยนแล้วก็ตรงพอดีเลยทางการเพิ่นเปลี่ยนจากเสาร์มาจากเปลี่ยนจากบ่ายโมงมาฮอดตอนเสาร์ก็เลยพอดีแล้วจากคุณก็เลยแล่นรถมาพี่มาฮอดพี่ก็พอดีเนี่ยผลย่อยๆซ้ำนี่ก็บ่ฮ้อนเนาะพอดี
ถ้ายังไงใครที่มาทีหลังมาขีบผมนาคเด้อจะได้มีนาคโชคชัยนาคกมลบ่เอกมลแล้วก็นาควันชัยมาจากโคราชนะมาร่วม โดยเฉพาะนาควันชัยตั้งแต่นู่นแหละตั้งแต่วันที่พระอาจารย์มรณภาพท่านก็มาบอกว่า ถ้าพระไม่พอให้อาจารย์บอกได้ว่าท่านว่าก็เลยพอดีได้3 นาคนะได้3 นาคก็จะมีพระจำพรรษา4 5 6 รูปเนี่ยโอ้ต่อมากก็ว่าอยู่วัดป่าอยู่ในวัดบ้านยังบ่ได้เด้ถามผู้ใดก็ว่าอยู่ผู้เดียวไทบ้านบ่มีคนสิบวชสมัยพระตายคือสิดับแนวซะดอก เนาะหาก็ยากแล้วก็หาก็บ่แม่นหาได้ง่ายๆเด้3 4 5 พรรษานี่สิมาเป็นเจ้าวาดเนี่ยบ่แม่นหาง่ายฮะผู้ใดปงเป็นอยู่บ่พระมาช่วยปงผมให้หน่อยนะจะได้คล่องเขาจะเอาภาพซื่อๆติเอามาปงผมให้นาคได้บ่เนี่ยปงผมเพิ่นคลิปแล้วทีนี้ปงผมเอาน้ำใส่เอาแฟซ่าจะสระผมใส่แล้วก็ปงมีดำจากดำเพราะที่จริงก็จะโกนอยู่ดอกวันนี้วันที่เท่าไหร่24เนาะ25 26 29วันพระเป็นยังจะโกนเพราะว่าเห็นต้นฝ่ายขึ้นฝ่ายออกดอกหัวงอกเต็มหัว พันพอแต่ผมยาวเนี่ยคันสัมพ่อว่าเขาว่าเมียโลกผมงอกให้ผัวมันหัวคันนะเป็นแนวนั้นที่แรกว่ามันสิบ่งอกเอาไปมั่งงอกเต็มหัวเลยบ้านในบางองค์ก็เลยแก้วิธีผมงอกโกนคู่มือ เพราะให้เขาเห็นผมงอกจำไว้เด้อผู้ใดมีลูกไส้หลานไส้เวลาสิบวชแต่ว่าเฮ็ดได้ยากเด้สิลางานมาก่อน7 มื้อทองให้ได้แล้วไปบวชนี่ยากแท้ๆส่วนมากก็มาเข้ายามมื้อแลงโยมอุปถากอาจารย์พระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ท่านเดินทางมาจากนครปฐมตีรถมาเลยท่านเคยมาบวชที่เมืองเลยนี่แหละสมัยที่พระอาจารย์พระครูจริยะยังอยู่มาพอดีท่านมางานเปิดวัดของมหายานวัดอาจารย์เสียงป้ออาตมาก็จำชื่อสมณศักดิ์ใหม่นี้พจนกรอย่างละพจนะเพิ่นเปิดวัดเมื่อวันที่19นะเปิดวัดวันที่19ทิศโชคมันก็ไปได้มันก็ได้ไปแล้ววันนี้เอาพูนไปเห็นอยู่บ่แม่นเห็นดอกเห็นภาพเอาไปลงว่าให้ย้ายทวดคลิปผมให้ไปบ่ฮู้ว่าไทยเมือง101มาบ่
ถ้ายโสธรบ่แม่นเมืองร้อยเอ็ดเว้ยฮอดตอนค่ำบ่เพิ่นไปอาตมาพอตะแล้วจากหันก็พูนแล่นไปหาอาจารย์สุพิษอาจารย์สุพิษเพิ่นไปพักอยู่อันเขตอำเภอเมืองแต่บ่ทันฮอดหมองอันนั้นดอกคืนวันที่18คืนวันที่19เนาะพอฉันเช้าแล้วตอนบ่ายก็เลยย่างจากตำบลหยังอำเภอคำหวดหรืออาหัดตำบลนั่นแหละมันติดกันกับบ้านเกิดอาจารย์มหาชูเชิดอาจารย์พระครูสุตตะสิทธิวรคุณท่านไปช่วยทำงานก่อสร้างศาลาให้อุปชฌาย์ท่านแล้วทีนี้ว่าจะมาวันที่26อาตมาก็ไปพักตรงที่เขารถชนพระนั่นแหละรถชนพระเจ้าภาพเจ้าของสถานที่ก็อนุญาตให้ใช้สถานที่นั้นที่8 ไร่นะที่เขา8 ไร่ทีนี้ทางอบจทางเทศบาลตำบลนาสีนวลนะเขาก็มาร่วมคนก็ไปฟังเทศอยู่มาจากอุบลบ้างมาจากขอนแก่นบ้างมาจากเมืองเลยบ้างนะไปหลายที่แล้วพระท่านก็มาพระที่ท่านไปเดินอยู่ตรงนั้นน่ะนะอาตมาก็ไปถ่ายหอยรถ เห็นมันไปจอดมองหันพอดีมันเป็นที่ว่างๆเฮาเบิ่งกันนึกว่ามันตลาดที่นี่เขาเลยว่าเป็นอย่างเขาคือได้กล้องวงจรปิดได้ทุกด้านนะท่านว่าเขาบอกว่าตามที่เขาเล่านะเขาว่าขโมยมันเยอะไม่ติดกล้องไม่ได้เดี๋ยวของอันนั้นก็หายเดี๋ยวของนี้ก็หายแต่พอดีมันเกิดเหตุการณ์นั้นมาเขาก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดก็เลยสามารถดูกล้องวงจรปิดก็เลยไปทำบุญอุทิศที่นั่นนะทำบุญอุทิศที่นั่นพอดีอาจารย์พระครูบรรพตธรรมลักษิตท่านจะเดินไปที่อำเภอโพชัยนะไปจำพรรษาที่ภูสมุยที่ท่านเคยไปจำพรรษาแต่ท่านเดินจากบ้านเรานี่แหละไปเดินจากวังสุพุงเนี่ยไปแต่ท่านไปเดินเข้าที่พระธาตุพนมแล้วก็ออกมาที่มุกดาหารผ่านตรงนั้นพอดีมันเป็นทางผ่านเพราะว่าเมื่อก่อนมุกดาหารกับอุบลมันเป็นบ้านเดียวกันตอนนี้มันก็เจริญใช่ไหมอุบลเนี่ยใหญ่นะอุบลแบ่งออกเป็นตอนนี้เป็น3 จังหวัดนะอำนาจเจริญมุกดาหารยโสธร3 จังหวัดแบ่งออกจากจังหวัดเดียวเพราะฉะนั้นก็เป็นทางผ่านของคนเมืองอุบลจะไปไหว้พระกรรมฐานท่านก็จะเดินทางสายนี้แหละเพราะฉะนั้นผู้ที่บวชแล้วก็ได้ประพฤติปฏิบัติไปกับครูบาอาจารย์ก็จะได้ประสบการณ์อย่างอาตมาเห็นเฟซของอาจารย์จรัญปรากฏว่าเห็นรายชื่อทั้งพระทั้งเนนทั้งแม่ชีที่จะไปอุปถากนะที่จะไปอุปถากพระที่ประเทศอินเดียรวมแล้ว101 คนนะทั้งแม่ชีทั้งเนนทั้งพระด้วยไปจำพรรษาเล่าให้ฟังต้นเข้ามันมาอย่างไงต้นเข้ามาเลี้ยตนโยม เลี้ยตนโยมลูกมีแต่ลูกขี้ยาทีนี้ก็เลยอยากจะเอาลูกมาฝากเฮาในฐานะเป็นพระก็จะสิซอยเขาจังได๋สันเอามาบวชไว้จังซี่เดี๋ยวมันก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาหากันก็เลยคิดโครงการว่าเอาวันนี้จากแรงมัน เอาไปไว้อินเดียเอาไปไว้อินเดียกับว่ามันไว้ในวัดเดียวกันเด้เอาวัดนี่5 องค์
วัดนี้10 องค์ วัดนี้5 องค์ วัดนี้8 องค์สิเนี่ยระวัดหอดเนี่ยมาแรงมาให้มาร่วมกันทำกิจกรรมอยู่ต้นโพเพิ่นบอกสิอาจารย์จะลั่นเลี้ยงตนพ่อแม่เขาในฐานะเอาลูกมาฝากมากก็จะมาเฮ็ดแนวบ่คืออยู่ในวัดอีกเพิ่นบอกสินะว่านี่ลงทุนบ่แม่นน้อยๆเด้อาตมาคิดเบิ่งแล้วบ่ต่ำกว่า3 ล้านเนี่ยสิเอาคนออกจากกันเนี่ยก็ลงทุนนะบวชแล้วยังบ่แล้วไม่ต้องหาพิธีอบรมเห็นไหนจะไปปลูกอยู่ต้นโพธิ์ไปปลูกให้มันเห็นความจริงว่าพระพุทธเจ้าเด้อเพิ่นตัดสรุปมองนี้มึงเกิดเป็นคนแท้ๆมึงจะไปเสพแต่ยาหลายที่ฟังสิ ถึงขนาดนั้นเด้เวลาสิเฮ็ดให้มันเห็นตาให้ได้เห็นหูให้ได้ฟังเกิดมามีบุญหลายว่าเขาบวชเป็น20-30 พรรษาเขายังบ่ทันได้ไปเจ้าของบวชบ่ทันพอ3 เดือนได้ไปเห็นแล้วบุญหลายสายยาวบ่แล้วยังสิบ่ต่อบุญอีกบ่ปึกหลายว่าแต่ ดิบอกสินะมันบ่สะใจเว้าอีหยังก็ได้ก็เลยเป็นอันนั้นก็เลยมีโครงการโอ้ยสารพัดแล้วบัดนี้บ่แม่นสิเฮ็ดจังซั่นก็บ่แม่นตาเฮาได้บ่น่ะผู้มีศรัทธาผู้มีเงินว่าผู้มีเงินเพิ่นก็บริจาคให้บางคนบริจาค100,000บางคนบริจาค200,000สินะเพื่อสิสร้างคนเด้บ่แม่นว่าเฮาสร้างเอาละพ่อแม่สร้างลูกนี่ก็โอ้ชั่วสิเลี้ยงใหญ่มากจนอายุเป็น20นี่ก็ยากพอแล้วจะได้พ่อแม่ก็ได้แต่บัดนี้มันยังบอกบ่ฟังอีกบัดนี้มันยากกว่านั้นอีกยากกว่าเลี้ยงหาข้าวหาน้ำให้มันกินส่งให้มันเลี้ยงนี่ก็บ่เท่าใดเด้มันบอกบ่ฟังนี่หมดท่าเลยเพราะหยังพ่อแม่เนี่ยมีหน้าที่ว่าห้ามลูกไม่ให้ทำความชั่วอันที่เมื่อกี้ที่อาตมาฟังแล้วมันแวบขึ้นมาในหูก็คือได้ขอคิดที่ว่าพ่อแม่ห้ามไม่ให้ลูกทำความชั่วห้ามไม่ให้ทำความชั่วนี่คือปิดอบายให้ลูกแล้วก็เปิดทางสวรรค์ให้ว่าท่านเพิ่นเบ้าเมื่อกี้นี่ได้ให้ลูกตั้งอยู่ในความคุณงามความดีถ้าลูกตั้งอยู่ในคุณงามความดีจะอยู่หรือจะตายก็มีจุดหมายคือสวรรค์เป็นที่ไปถ้ายังมีกิเลสอยู่เพราะฉะนั้นพ่อแม่ถึงบอกแล้วบอกอีกสอนแล้วสอนอีกสอนให้ลูกได้ดิบได้ดีแต่ทีเนี้ยมันลูกอับปีมันบอกไม่ฟังมันอย่าเฮ็ดอายอย่าเฮ็ดฉะนั้นแม่บ่มากเด้งผู้เฒ่าอย่าเว้า โอ้ยกูอยากตายป่ามึงเด้อมันก็เลยเป็นแน่นั่นเพราะฉะนั้นยากเด้บ่แม่นสิเป็นคนแล้วมันสิดีได้เลยเด้ถ้าบ่ได้ยินได้ฟังคำสอนนี่บ่ได้ง่ายเด้เอาละผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่นี่ผ่านโลกมาหลายถึงขนาดนั้นก็ยังบ่ทันเศร้าอยู่ได้พี่น้องเอ๋ยรุ่นอาตมาเนี่ยติดยาบ้า เท่าสิตายวันนั้นยังติดยาบ้าเสืออยู่ได้ยินผู้ใดนอเว้าพระมันเป็นจังไดก็อยากร้องอยู่ดอก พระได้เพิ่นเว้ามันคือเขาจังไปติดกระดอกกระเดียแถวซั่นว่าเป็นนั่นน่ะเพราะฉะนั้นยากไทเฮาเนี่ยมันสิ่งเสพติดมันหลายโพดมันก็เลยยากที่บอกลูกสอนหลานผู้มีลูกผู้มีหลานก็ย่านหลานไปติดก็เลยหาวิธีเอาออกเอาออกแล้วบัดนี้ฉันบ่มีครูบาบอกบ่มีครูบาสอนเนี่ยโอ้ยรักษายากในทางวินัยเพิ่นว่าถ้าครูบาบ่อยู่นำมือเดียวนี่นิสัยเสียว่าซั่นว่า นิสัยขาดคำว่านิสัยขาดก็คือว่าท่านอาจารย์บ่อยู่บ่มีอาจารย์เนี่ยมันก็ซุ่มกันเอาอันนั้นมาเอาอันนี้มามันจะไปเราไปจอดไปท่านโดนก็มีเรื่องมีเรื่องกับผู้หลับไปฮอดบ้านไปฮอดไทบ้านก็เว้าเนี่ยมันอยู่ในสภาพนี่ทั้งหมดเลยนะมากกับครูบาก็คอยบอกคอยสอนคือเห็นอาจารย์พระครูจริยะจันนิรุตเพิ่นสิเว้าหยังมื้อเช้าสัญญาม
เขาปริวาสกติจี้แต่ละองค์เนี่ยไปสูบบุหรี่มาใช่ไหมเนี่ยเหม็นเนี่ยโอ้มีแต่ขี้ยาว จี้เลยแล้ววันนี้ฉันเฮาบ่สูบมันก็ดีไปนะหนึ่งบ่ต้องใส่บ่ต้องเสียเงินซื้อสองละกินบ่ติดโตแค่เฮายางผ่านห้องน้ำที่เพิ่นไปเข้าห้องน้ำนี่ก็โอ้ยเหม็นก็หมดอยู่หั่นเข้าไปในห้องน้ำที่เพิ่นเข้าไปสูบมันก็เหม็นอีกต่อไปก็ห้ามสูบบุหรี่ในห้องน้ำพุ่นแล้วแล้วบัดนี้เขาก็เฮ็ดไว้ให้เด้อันปั๊มน้ำมันเขาก็เฮ็ดหม่องเสพสูบเอาไว้ให้เป็นทีเป็นทางถึงขนาดนั้นน่ะแต่ทีนี้เฮามันยังติดอยู่บ่เนี่ยก็บ่แม่นไผดอกก็ซุ่มเดียวกันนี่แหละหมู่เดียวกันกับเฮานี่แหละกับหมู่พระนี่แหละ อาตมาไปเห็นวัดหนึ่งไปเพิ่นก็สิอายเฮาจังได๋บ่จักล่ะไปปกติเพิ่นก็สิเอาใจเนาะเอาใจพระมีหยังมีกระโถนแล้วก็มีกล่องเอายาไว้ใส่เต็มไว้หมดม่วนนี่ก็สูบม่วนนี่หมดวันนี้อาตมาไปนั่งเนาะไปนั่งวันนี้เพิ่นสิอายจังได๋บ่จักเพิ่นก็เลยมายกหนีกระโถนก็มีตั้งแต่ก้นบุหรี่บัดนี้โอ้อันนี้เบ้าให้ฟังเด้วัดใดบ่เจอลูกผู้ใดบ่สูบบ่เสพพ่อแม่ให้เข้าใจไว้เด้อว่าหนึ่งได้เฮ็ดบุญมาดีได้ลูกดีได้สามีดีได้ภรรยาดีแต่สันฮอด60 ปี70 ปียังไปฮอดหมู่นี้อยู่ก็แสดงว่าบาปนำกัน ผัวก็บาปเมียก็บาปบ้านนี้ภาษาไทยบ้านว่าไงเอ้ามันก็เป็นเมดซุ่มมันละพ่อมันก็เป็นแม่มันก็เป็นน้าวะนะโอ้ยกูก็มาทุกข์หลายแท้นอนเนาะเขาว่าเมดซุ่มเลยบ้านนี้ ปัญญาหักไม่เห็นว่าเฮ็ดจังได๋เฮาจังสิได้แนวดีๆมันบ่ทันได้ดีได้เฮาน่ะบ่ทันได้ดีเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกสอนแล้วสอนอีกบอกแล้วบอกอีกยากอยู่คนที่ใส่ชุดนาคได้บ้างเนี่ยโอ้เหลียวเห็นต้นไม้ขึ้นพ่ออันตอนแลนพานตอนไปก็คือว่าเดี๋ยวสิมาจอดถามเขาอยู่ดอกว่าท่านว่าบัดตอนออกมาจะมารับแต่เหิงนั่งรถออกจากวัดโพธิลมโพธิธรรมมาหอดโอ้ยมันบ่ผ่านเนาะว่าใดบ่ผ่านมองหันมันบ่ผ่านมองอันที่เขาขายต้นสักนะผู้ใดมีให้เด้อตอนอาตมาไปยางกับอาจารย์มหาลำพันธ์อยู่เนี่ยฝากผู้นี่ไปเนี่ยหน้าดวงอยากให้เฮ็ดแต่ว่าเมื่อกี้นี่ไปยางกับอาจารย์จะลั่นยางเข้าไปในป่าบ่แม่นยางในป่าดอกยางน้ำถนนลัดป่าไปมันบ่ทันมีอันนั้นเลยก็มาท่านเอารถอาจจะเอารถวัดศรีดุมมงไปก็ไปเห็นลัดป่าไปเนาะมันไม่ใช่ถนนลาดยางมันเป็นถนนดินก็เดินไปป่าทีนี้ไปเห็นข้างทาง
เห็นข้างทางไอ้นี่เป็นถนนที่เขาตัดไปมีเทคอนกรีตเนี่ยซ้ำแขนเนี่ยต้นไม้เกี่ยวโอ้บ่แม่นต้นไม้เกี่ยวเครือไม้มันเกี่ยวต้นดูมีแต่ต้นงามๆก็เลยคิดฮอดพุ่นเด้เฮาเฒ่าหลายคือจังได๋บ่จักคิดฮอดลูกฮอดหลานว่าถ้าแม่นอีกประมาณจัก20-30 ปีต้นไม้พวกนี้ถ้ามีคนก็สิใช้ไม้พวกนี้แหละไม้ที่มันเฮานางงามๆจังซี่บ่แม่นตัดบ่แม่นปลูกเมื่อ10 ปีที่แล้วเด้อไม่เนี่ยเห็นก็เลยคิดว่าสิแลนมาแล้วก็สิมาถามต้นสักเขานะที่อยู่ข้างทางสิเอาไปปลูกเพราะว่าต้นสักของอาจารย์มหาวิชัยเพิ่นปลูกรุ่นอาตมาแต่ปรากฏว่าเราบอกว่าหลวงพ่อสิใส่มาตัดเอารถมันสิตัดย้อนออกมันทีอยู่ทางลงขั้วเพิ่นก็บ่แม่นว่าทีดอกมันก็ยังใหญ่อยู่แต่ว่ามันพอใส่แล้วมันเนี่ยมันซ้ำนี่ล่ะใหญ่กว่านี้ใส่ได้แล้วบัดนี้มีคนเบ้าบัดนี้มีคนเบ้าสำหรับครัวเฮือนว่าท่านแต่งงานมื้อเนี่ยแต่งงานมื้อนี้ให้ปลูกต้นไม้มื้อนี้ส่วนว่าลูกแต่งงานสามารถตัดไม้อันนี้เฮ็ดเฮียนให้มันได้ก็เลยเอาเหตุการณ์ที่อาจารย์มหาลำพันธ์เพิ่นพายางตั้งแต่บ้านทางบ้านนาเลิ่งพุ่นนะออกมาเนี่ยย่างมานี่ไปเห็นน้ำหม่องถนนที่เพิ่นตัดเข้าไปในสวนในไร่เพิ่นน่ะมันน่าจะปลูกไว้ข้างถนนเนาะข้างถนนเอาไว้จัก10 ปี20 ปีอาตมาเห็นต้นไม้ที่ปลูกตั้งแต่ถ้ามันฮอดมือเข้าพรรษาเนี่ยนะถ้าฮอดมือเข้าพรรษาน่ะครบ23 ปีพอดีมา46ปีนี้ปีนี้69ก็มา23 ปีปลูกต้นไม้ได้ใส่แล้วเด้ต้นตะเคียนโอ้ยซ้ำนี่แล้วต้นตะเคียนซ้ำนี่นะเพราะฉะนั้นต้นไม้20 ปีก็ใส่ประโยชน์ได้เห็นแล้วก็ผู้ใดมีไร่มีสวนก็1ต้นสักต้นตะเคียนนะต้นประดูที่มันถึกกับทีดินแถวบ้านเฮานะที่ใหญ่เร็วเอาพระกันจิตเขาสวยหรือเปล่ากินแล้วโอ้วิวจัดอันนี้งามไหมเนาะเอาเพิ่นปิดหรือเปล่าเพิ่นบ่ทายคือทายอยู่ห่วยทายเป็นนางซื่อๆอยู่เฮ็ดจังได๋คือบ่เว้าสิว่าคือเพราะว่าหยังติไอ้คือพ่ออาจารย์นั่นผู้ใดล่ะที่เว้าเรื่องพระครูจริยสารธรรมเครื่องดับไม่ได้นะถ้าเครื่องดับลืมอาจารย์บุเรียนเนาะบ่ได้นิมนต์เพิ่นอันถ้าเครื่องดับมันกินข้าวอยู่กับลูกวะนะห่วงคนฟังกลัวคนฟังว่าเครื่องมันจะเป็นอะไรต้องรีบไปเช็คเครื่องให้คนได้ฟังคนผู้ประกาศพระศาสนานะถึงขนาดนั้นเอาใจใส่โดยเฉพาะเครื่องถ่ายทอดโดยเฉพาะคุณยายนั่นแหละคุณยายที่เป็นคนบ้านๆ
เขาเอาเทปมาเปิดกระบุงหุ่นจักเขาจัดรายการสดกระบุงหุ่นจักเป็นแต่เล่นตนแม่ย่าอยู่เป็นอย่างไปเจอหน้าเนี่ยามมื่อเศร้าสมัยไทยบ้านเนาะไปเทศใช่มาแล้วเมื่อคืนเนี่ยเป็นตะมวนหายว่าท่านว่าเขาเอาเทปมาเปิดกับยังโมจัก เอาฟังอยังในวิทยุก็ว่ามันไปเทศนะที่จริงเขาเอาเทปมาเปิดก็จะเป็นแน่นั่นสำหรับคนฟังวิทยุส่วนคนฟังเฟซฟังอย่างนี้ก็แจ้งให้หูทันทีจังอาตมานี่แจ้งบ่ได้เด้ถ้าแจ้งในการโทรนี่คือดับเลยท่านพิมพ์ก็ได้อยู่บอกในขณะนั้นเลยว่าเสียงบ่ดังเสียงบ่ออกสิได้เลยแต่ท่านที่ไปโทรมันมีโทรศัพท์เครื่องเดียวเครื่องที่เฮาถ่ายทอดอยู่น่ะท่านโทรเข้าเบอร์นี้เป็นอันว่าดับเลยถ่ายทอดบ่ได้เพราะนั้นผู้เพิ่นมีโทรศัพท์หลายๆเครื่องหนึ่งโทรสำหรับคนโทรเข้าเครื่องหนึ่งสำหรับถ่ายทอดเครื่องหนึ่งสำหรับใส่งานส่วนร่วมจังซี่นะคนสิเป็นจังซั่นอันที่เพิ่นมีโทรศัพท์หลายเครื่องแต่ว่าเฮามันเอาเครื่องเดียวมาทำงานมันก็เลยบ่สะดวกเท่าที่ควรท่านสะดวกเท่าที่ควรก็จะมีคนไทยบ้านโทรเข้ามาได้ว่าตอนนี้วิทยุมันดับแล้วเด้อจังซี่นะหลายคนก็ห้าลังเทียพอจะเปิดปุ๊บขึ้นปั๊บเลยสินะแสดงว่าเขากับจอบอยู่นะจอบสิฟังแต่ทีนี้ช่วงผู้ใดฟังรายการที่อาตมาจัดเนี่ยช่วงนี้บ่ได้เลยบ่ได้หยังบ่ได้วิชาการบ่ได้ตำรามีหนึ่งแต่บอกโวหารซื่อๆได้ตำรามานิดเดียวเช่นยกภาษาบาลีมาเบาก็ได้อยู่แต่หังบ่ได้หมดถ้าเป็นนำเสนอจากตำราเนี่ยมันก็จะได้อารมณ์หนึ่งถ้าตำราเนี่ยสิบ่เพี้ยนปานใดอันจังเฮาเบาเนี่ยอาจสิเอาอารมณ์อื่นเข้ามาผสมแต่ว่าเป็นที่ต้องการของไทยบ้านแต่ว่าสันอารมณ์ของหนังสือนี่ก็เป็นวิชาการที่นั่นเป็นวิชาการที่หลายคนมักหลายคนก็บ่มักอ่านหนังสือนะก็สิบ่ม่วนปานใดท่านจะเว้าเป็นแบบไทยบ้านนะคนไทยบ้านก็เข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยสัวว่าหลังจากอาตมาเศร้าเป็นรักษาการผู้ขึ้นมาที่ทำงานต่อเนี่ยจากนี้ไปอีกบ่แม่น10 ปี20 ปีเลยอาจจะไปตลอดเลยแต่ทีนี้มันเหตุจังไดจึงสิมีคนมาสืบนะมีคนมาสืบถ้าสืบสัวอายุคนนะเช่นครูจริยะเฮ็ดมาได้20 กว่าปีจังซี่นะแล้วก่อนนั้นน่ะก่อน20 กว่าปีเนี่ยเฮ็ดหยังว่าพ่อแม่เขาเลี้ยงดูมาบาดนี้ซัวสิเกิดศรัทธาเข้ามาในศาสนาได้เนี่ยเข้ามาในศาสนาแล้วซัวสิมีความรู้เรื่องศาสนาเราก็จับเอาความรู้ที่เพิ่นได้เรียนได้ศึกษามาแล้วมาตีแพงคิดว่ายากหรือไงเนี่ยอาตมาก็เลยเว้าเรื่องในประเทศไทยเฮาเด้แต่ในประเทศไทยเนี่ยอยากได้ยศบ่ยากขอให้ลูกเฮาขยันเนี่ยเมื่อวานเพิ่นมอบทรงตั้งนะเพราะว่าแปลว่าทรงตั้งปรริยนธรรม3 ประโยคลูกเฮาบวช2 ปีก็ได้3 ปีก็ได้อายุ10 ปีก็ได้บวชตั้งแต่อายุ7 ปีมาเรียน2 ปี3 ปีสอบมหาปรริญญาได้เมื่อวานแต่ปีนี้มันอาจสิน้อยนะอาจสิน้อยเพราะว่าทั้งหมดทุกภาคเอาเข้าไปรับหม่องเดียวกันทุกปีของภาค8กับภาค10ของเฮาเนี่ยภาค8ก็จะมีเลยหนองบัวอุดรหนองคายสกลบึงกาฬภาค10ก็จะมีนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลศรีสะเกษ12
12 จังหวัดเนี่ยมาร่วมกัน แล้วก็เอาภาคเก้าก็ภาค11ภาคเก้าก็มีขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ภาค11ก็มีสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาชัยภูมิเอาไปรับน้ำกันพูนเอาไปลงไปเชิงเศร้าบางปีเอาไปเชิงเศร้าแต่ว่าปีนี้ทั้งมัดทั้งภาคอีสานทั้งภาคกลางภาคเหนือภาคใต้เอาไปรับอยู่พุทธมณฑลแห่งเดียวทรงตั้งแล้วเมื่อวานนะทรงตั้งแล้วทีนี้พวกนาคหลวงไม่รู้ว่าบวชวันไหนน่าจะบวชไปแล้วมั้งเนาะหรือบวชวันไหนก็บวชเข้าพรรษาพวกที่เป็นนาคหลวงคือปีเนี้ยเนนสอบมหาปรริญญาธรรม9 ประโยคได้อาตมานับเบิ่งของอันวัดโมลี่มัน10 รูปพุ่นบ่แม่นปีเนี้ยได้หลายที่สุดเลยเน้นหน่อยแล้วก่อนหน้านั้นมีองค์หนึ่งที่อายุ17 ปีสอบได้ปรริญญาธรรม9 ประโยคบ่ทันพอบวชบ่ได้อายุบ่ครบ20ก็ต้องรออีก3 ปี17 ปีเนี่ยแล้วมันสิได้เร็วเพิ่นไปแต่งตัวนาคอยู่บ่เว้ารอได้น่ะให้พอพราหมณ์เพิ่นสิได้ทำพิธีนั้นทีนี้อธิบอกว่าถ้าอยากได้ยศนี่บวชจะได้เร็วลูกเฮาหลานเฮาอายุ10 กว่าปีนี่ได้ยศเป็นปรริญญาธรรม3 ประโยคแต่ว่ามันจะมีอยู่3 ขันนะของพระเน้นโดยเฉพาะสายบาลีก็จะมีรับครั้งแรกปรริญญาธรรม3 ประโยครับครั้งที่2ปรริญญาธรรม6 ประโยครับครั้งที่3ปรริญญาธรรม9 ประโยคเนี่ยในหลวงทรงตั้งนะแต่ถ้าเป็นประโยค6 ประโยค9ในหลวงถ้าพระองค์ไม่ติดราชกิจมากพระองค์จะประทานให้เองเลยนอกนั้นก็จะเป็นผู้แทนของพระองค์ส่วนประโยค3เนี่ยจะมอบให้สมเด็จพระราชาคณะรูปใดรูปหนึ่งจริงๆก็คือมอบให้สมเด็จพระสังฆราชเมื่อสมเด็จสังฆราชท่านมีกิจมากก็จะมอบให้สมเด็จพระราชาคณะรูปใดรูปหนึ่งที่เท่าที่ทราบก็บอกว่าสมเด็จผู้เป็นเจ้าคณะหนใหญ่เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกก็คือสมเด็จพุทธาจารย์วัดไตรมิตรวิทยารามนะแล้วก็ภาคกลางก็มีสมเด็จมหารัชมงคลมุนีวัดไตรมิตรเช่นกันแล้วก็ภาคเหนือก็สมเด็จมหาธีราสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือแล้วก็หนใต้นี่จำชื่อสมเด็จท่านไม่ได้นะก็จะมอบให้แต่ละภาคแต่ละหนนะเพราะฉะนั้นไอ้ใครที่มีลูกมีหลานถ้าอยากได้ยศก็บวชได้เร็วมากแล้วก็เฉพาะสายการศึกษาถ้าสายการปกครองนี่ก็ต้องรอหลายปีหน่อยอย่างเมื่อกี้เนี่ยในหลวงตั้งสถาปนาตั้งพระราชาคณะแล้วไปตั้งมหาปรริญญาธรรม9 ประโยคเป็นพระครู ตั้งได้3 วันเป็นเจ้าคุณศรีไปเลยยกตั้งเป็นท่านเจ้าคุณไปเลยอย่างนี้นะอันนี้คือถ้าใครได้ก็ยินดีใช่ไหมถ้าใครได้ก็ยินดีลูกเราหลานเราได้เราก็ยินดีนะว่ามีความขยันหมั่นเพียรยังไม่พอต้องมีครูบาอาจารย์บอกสอนในเรื่องภาษาให้ได้สอนให้แปลสอนให้อ่านใครมีลูกมีหลานถ้าไปถึงตรงนั้นได้ก็ถือว่ามีความเพียรพอสมควรนะก็เป็นที่น่ายินดีลูกศิษย์วัดป่าก็มีเนนเบียร์เนาะชื่อจริงแล้วก็บรรณาดอกค
แล้วก็เนนอะไรอีกบ้านอะไรเนี่ยจากที่ครูบาอาจารย์มาอยู่ก็เอาลูกเอาหลานของเราเข้ามาเรียนมาบวชมาศึกษาให้ได้เป็นมหาปรริญญามีเจอความรู้ดีนะเมื่อวานแกมาทำคลิปอะมหาอะไรมหากรุง เรียกมหากรุงแกเป็นคนไอเนี่ยเป็นคนจันทบุรีพูดเหมือนจันแม็กนั่นแหละลีลาเหมือนกับสมัครสุนทรเวชแกทำคลิปออกมาข้อมูลแกแม่นมากอะคนอย่างเนี้ยถ้าอยู่ในพระศาสนาก็ตามอยู่ในเพศคารวาสก็ดีก็ช่วยกันพูดช่วยกันทำโดยเฉพาะใครที่มีสื่อก็ไปแชร์ของเขามาอย่างน้อยๆก็แชร์ความรู้พวกนี้ออกไปให้คนที่ชอบหมายว่าคนที่เล่นเฟซเป็นอย่างยายแม่ก็อาจจะเป็นบ้างสำหรับบางคนนะบางคนก็ไม่สนใจก็มีโทรศัพท์ไว้เฉพาะรับอย่างเดียวถ้าอย่างนั้นก็ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเอามาใช้ฟังรายการถ่ายทอดสดบ้างฟัง YouTube บ้างอะไรพวกนี้นะก็จะได้ประโยชน์จริงๆมันชอบคนละอย่างนะอย่างอาตมาเนี่ยชอบฟังอาจารย์สมภพสาเหตุที่ชอบฟังเพราะว่าท่านแจกแจงศัพท์จากที่เราเรียนมาน่ะมันยังไม่รู้แต่พอมีผู้รู้มาแจกแจงให้นะมาแจกแจงให้ฟังอีกทีหนึ่งเนี่ยปรากฏว่ามันเข้าใจเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะเอาตอนนี้มาแล้ว2 นาคเดี๋ยวก็จะได้ทำขวัญนาคให้พ่อนาคพอหมอภาพเนี่ยอยู่บ้านหน้าดอกคำเนี่ยป่ะหรืออยู่บ้านไหนหน้าดวงเอาสิแล้วเขาจะเปลี่ยนให้มันถึกบาลีถ้าภาคคารวะแม่ก็พอเมื่อกี้เขาถวายจะว่าถือพอถือจะว่าผู้ใดเห็น ไอ้ทัติว่ามาตาปิตุเนี่ยจะไปว่ามาตุเลเขาสิว่าเฮาบาลีโคก มาตาปิตริมาตาปิตริปมาเทนะเพราะว่ามันภาษาบาลีเขาเรียกว่ามันมีวิธีแจกเฉพาะตัวมีพิธีแจกเฉพาะของมันศัพท์เนี้ยศัพท์มารดาบิดานี่มีวิธีแจกเฉพาะของมันถ้าเป็นทั่วๆไปก็เลหมดแหละถ้าเป็นผู้ชายถ้าเป็นอันเนี้ยเลหมดเลยหรือเป็นนปุงสกลิงก็เลหมดอย่างเช่นเถเรปมาเทนะเนี่ยอาจาริเยปมาเทนะแต่ว่าถ้าเป็นพ่อเป็นแม่นี่ไปเอาเลคือกันบ่ได้เพราะมันบ่ถือภาษาเขาต้องบอกว่ามาตาปิตริปมาเทนะหรือตอนที่อีแม่ตายที่ขอขมาอีแม่ก็คือกันมาตริถ้าพ่อตายกับปิตริเนี่ยแก้ตัวนี้จะไปเอาเลขเขาสิว่าบาลีโคก ก็ได้ยีดอกว่ามาตรโดนแล้ว วางสิล่ะแต่มันบ่หูจักภาษาแต่มันที่แก้มันแจ้งสิหลายอย่างอย่างเช่นเนี่ยไอ้อาราธนาธรรมน่ะอยู่ในพระเตปิฎกเพิ่นก็บ่ว่าคืออยู่ในไอ้มนต์พิธีเด้มนต์พิธีเพิ่นเขียนแบบนี้ว่าแบบนี้แต่ว่าอยู่ในพระไตรปิฎกว่าอีกแบบนึงคำอาราธนาธรรมแต่ทีนี้มันแก้บ่ได้เพราะหยังเพราะ1เจ้าวาด2ถ้ายกบ่แก่มันก็เลยแก้บ่ได้แม้ตั้งแต่สำนักไอ้เนี่ยวัฒนธรรมที่เขาอาราธนาเขาก็หนังสือตอนนี้ถ้าหนังสือมนต์พิธีเขาพิมพ์ปีพศ2562มั้งถ้าเป็นพศ2562เนี่ยเขาแก้แล้วนะเขาแก้แล้วเขาอ้างพระไตรปิฎกถูกต้องแล้วนะไอ้ที่เลยก่อนหน้านั้นอ่ะเขาก็พิมพ์ตามของเขานั่นแหละอาจารย์มหาสมปองในฐานะที่ไปอบรมกับท่านนะ
ท่านบอกว่าจะแก้แล้วก็เคยไปคุยกับเจ้าของหนังสือแต่นี้ท่านก็บอกว่าจะแก้แล้วมันไม่แก้ทีแต่พอตอนเนี้ยตอนปัจจุบันเนี่ยเขาแก้แล้วนะใครที่ซื้อหนังสือมนต์พิธีเลี่ยงเสียงมาตอนนี้เขาแก้ให้ถูกต้องหมดแล้ว แต่ทีนี้มันไม่ชินปากเราไม่ชินปากเราก็ต้องมาฝึกมาหัดกว่าจะแก้ได้เด้ข้อมูลพวกที่มันถูกเนี่ยให้มันออกไปเยอะๆแล้วก็จะช่วยกันแก้ผิดมามันก็ผิดตามหนังสือเนี่ยเราว่าเราก็เมื่อก่อนอาตมาก็พูดแบบนี้แหละแต่พอไปเรียนไปศึกษากับครูบาอาจารย์ก็ได้ความรู้ใหม่มาก็ไปแก้ให้มันถูกแต่มันแก้ได้นิดเดียวแก้ได้เป็นบางบ้านก็ยังเหมือนเดิมของวัดป่าจริยธรรมในฐานะที่มันเป็นวิทยุก็แม่ชีอาจารย์พระครูจริยะไปเรียนไปรู้มาแล้วก็มาแก้ช่วยกันประกาศส่วนผู้ที่ฟังได้ยินได้ฟังก็มันคือวางจังซี่สินะทีแรกให้มันสงวนชนเท่ก่อนให้มันกลับมาว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะในพระไตรปิฎกว่าอย่างนี้ก็เลยว่าอย่างนี้ท่านแต่เขาวามาตรกรเด้อันบามาตรกรกับว่าไปหนังสือเขาวางสั่นก็เลยว่าตามหนังสือแต่บัดเมื่อเอาหนังสือมาทบทวนใส่กันแล้วหนังสือนี่เป็นหลักก็คือพระไตรปิฎกก็เลยเสือพระไตรปิฎกที่นะแล้วผู้เพิ่นเรียนไวยากรณ์มากเพิ่นก็บอกแก้จังซี่นะอันนี้คือวิธีอันนี้ละคืออันนั้นมันเป็นเข้าเดิมเห็นว่าเข้าสาลีโอทนังข้าวสุกนะข้าวสุกโอทนะนะของเฮ้ามันบ่มีเข้าสาลีมันว่าเอาซื่อๆวันนี้แต่เข้าสุกเข้าสวยเพิ่นก็เลยเอาจังสั้นเอาเข้าสุกทีนี้เขาก็บอกตามหนังสือนะบอกตามหนังสือท่านเพิ่นเขียนหนังสือมาท่านเพิ่นเฮ็ดท่านหนังสือผิดเขาก็ผิดท่านหนังสือถือเขาก็ถือจังซี่นะเป็นอย่างคือว่าเข้าสาลีเพราะว่าอินเดียเนี่ยถ้าช่วงเนี่ยอาตมาไปวันหนึ่งเดือนมีนาไปห้อนๆเนี่ยบ่มีหม่องพักเด้มีถึงแต่ป่าเขาอันเขาสาลีแบบอันบ่นางพี่ป่ะอยู่ทำพิธีพี่นะเดี๋ยวสิเดี๋ยวอาตมาบอกให้ฟังนะเพิ่นไปแล้วมันบ่มีหม่องพักมื้อหนึ่งฮ้อนอาจารย์จรัญเพิ่นก็เลยว่าห่วยไปถามหม่องเขาสร้างตึกนี่มันบ่มีหม่องพักเขาสิให้พักบ่ซั่นว่าเลยไปถามเขาพวกไกด์คนนำทางที่เป็นคนอินเดียนะก็ไปถามว่าจะขอพักที่อาคารนี้ได้ไหมท่านว่าโอ้ยพาตั้ง300ไว้เนาะขึ้นไปบ้านนี้ทั้งห่มมันเนาะทั้งในอาคารทั้งห่มมันทั้งลางสองหม่องก็เลยได้มีหม่องพักฮ้อนนอกนั้นมีแต่ป่าเขาสาลีนะผู้ใดห่อหนักเฮ็ดคือเดี๋ยวที่เจ้าเคยเห็นเดี๋ยวที่เฮ็ดคือเถอะไม่ถึงบ่ล่ะสายไม่ถึงบ่ประเพณีทำขวัญเนี่ยนะประเพณีทำขวัญภาคกลางเขาก็จะอาศัยแหล่สำเนียงภาคกลางอีสานเราถ้าเป็นหมอพราหมณ์ที่
เทศแหล่ดีๆก็เรียกความซาบซึ้งโดยเฉพาะผู้เป็นพ่อเป็นแม่จะมีใจอ่อนโยนเวลาพูดถึงคุณด้วยความลำบากยากเข็ญที่ตั้งท้องประคองครรภ์กว่าจะได้ลูกมาเป็นผู้ชายประคบประหงมมาอย่างดีอดเปรี้ยวกินหวานผู้ไม่ได้เป็นผู้หญิงอาจจะไม่รู้จักผู้ที่เป็นผู้หญิงจะรู้ว่าลูกอันไหนที่จะเป็นอันตรายต่อลูกในภาษาบาลีท่านบอกว่าพุนชติมาตาบอกว่าแม่บริโภคอะไรนะลูกจะบริโภคอันนั้นว่างั้นอันไหนที่มันผิดแม่ก็จะอดนะอดตะก้อนนี่พนวางเลยก็อันเขาแกงน้อไม่ใส่ผักขาอยู่มองหนึ่งเจ้าของสิสักตายอยู่ทั้งทีผิดผักขามีผ้าขวัญดีผ่าดีบาทดีปานี่ซึกบ่ได้ได้เนาะเบิงสายไม้ดูเบิงสายไม้ถึงบ่สายไม้ให้หมอพามอีสายอีกบ่ต่อนาควันชัยนี่ลูกชาย2 คนก็บ่มันบวชนี่บ่มันบวชผู้เดียวบวชนี่ผู้หนึ่งบวชอยู่ไสป่านนี้พอเลยในมาบวชนี่เนาะ ว่าพอพามเพิ่นนำบาสีสู่ขวัญนาคกันเพิ่นเรียกว่าทำขวัญนาคบ้านภาคกลางบ้านเฮาเอิ้นว่าสู่ขวัญนาคไทยก่อนเพิ่นสิเข้าพิธีเดี๋ยวอาตมาบอกแป๊บ อันไทยบวชแล้วก็มาบาสีพระได้บ่น่ะบาสีพระแล้วก็เบิ่งไข่บัดนี่เบิ่งบ่เบิ่งไผดอกมาเบิ่งอาตมาเนี่ยว่าไข่บ่ดีอยู่บ่หึงดอกว่าซั่นว่าภาษาอันพวกเขาอันนั้นไข่มีแต่ดีๆเขาสิได้เป็นยาคู่ใหญ่ว่าซั่นว่าเอาเริ่มได้เลยเด้อพ่อตา
อ้าวนั่งกระเพียบกับบ่ได้ขออนุญาตเด้อ มาเดกาขออนุญาตขอนมัสการพระคุณเจ้าเด้อบัณฑิกาลูกหลานผู้ข้ากสิได้มาบายสีสู่ขวัญเจ้านาคเพื่อเป็นสิริมงคลพร้อมด้วยพ่อแม่เฒ่าแก่ได้มาเมื่อนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญสุขคน อิมินาสกาเลนะตังพุทธังอธิปุสยามาอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอธิปุสยามาอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอธิปุสยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอธิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสาธุสาธุสาธุโอกาสาวกาสาข้าพเจ้าจะขอโอกาสอาราธนาเทพยดาเจ้าทั้งหลายทั้ง16สันพระสุราลัยตลอดถึงอยู่ภูเขาเรากาผู้มีสถานวัดวาอารามนิพุงข้าพเจ้านั่งอยู่ที่นี่ร้อนแต่ตนวิเศษจงออกมาประจำมาปกปักรักษาอย่างบ่อยภัยอันตรายทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกขอประสันดานแห่งพุงข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดขอให้สมหวังความปรารถนาทุกประการเถิดตีข้องให้ได้เด้อผู้ประจำตีข้องให้ได้สักเคกาเมจรูเปสิริสิขารตเทจันตาลิเควิมาเนทีเปลเทจักขเมตลุวนาคาเนเคหาตุมิเคเตภูมิมาจยันตุเทวาสลทลทลวิสเมยขะกันปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราจนังสาทวเมสุดันตุธรรมสาวนากโลยามพทันตาธรรมสาวนากโลยามพทันตาธรรมสาวนากโลยามพทันตาสาธุพุทธาขอเชิญเทพเจ้าเราเทพธิดาลงมาเป็นสักขีพยานแก่พุงข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้จะได้บาสีสู่ควรเจ้านาคเพื่อเป็นสิริมงคลพร้อมด้วยพ่อแม่เฒ่าแก่ญาติพี่น้องได้มาวันนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญด้วยจตุพรทั้งสี่คืออายุวันโนสุขังพาลังทุกคนก็ข้าเทินผู้นังไกลตีของเลยดูนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยามปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยามปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยามปีสังฆังสรณังคัจฉามิตติยามปีพุทธังสรณังคัจฉามิตติยามปีธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปีสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิสาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโพธิสัตธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติ
สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปนายโกปัญจตังเวทิตาโพมโยติสุปฏิปโนขวโตสาวกสังโฆสุปฏิปโนขวโตสาวกสังโฆยายาปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปโนขวโตสาวกสังโฆยาติทางจัตตานิปุริสายุคาเนียถาปุริสาปุกลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปามุนโยทักกินโยอันสลิกลานโยอนุตตลาปัญญาเขตังโลกัสสาติเป็นแวนก็ได้ไม่ยังเห็นเป็นแวนก็เป็นแวนก็โบทับเท่งกันโบเห็นไก่สีสิทธิสยามังคลานังคีสวัสดียันโยนขอให้โหดหายนี้อันตรายล้างขี้ให้สวงเขตควางหายศูนย์นี้ขอกินพีมวินาศบริษัทนี้ไก่พุทธาไปคมแผ่เตสาภูมานธรรมดาทันทีขอให้หีบเสนีสังกติพุงหายเตใจกังวลเดือดทอนสับปะคอนท้ายเสียอัศาในมือนี้วันนี้ผู้นางไก่ตีของสามทีตีของเสียงไพดีให้โหเอาไส้โยได้ไหมยายเอาไส้โยไส้โยไส้โยสิทธิสุมังคลาสุภาสวัสดีวิเศษอาติเลกไสยสีสวัสดีจงมีแก่ผงคานทั้งหลายทั้งนอลาเทพนาคุเทวบุตรเทวดาอินพรหมยมมาลาสาจาตุลาทั้งสี่ถูกตีพร้อมจักรวาลกับภูมิสถานเจ้าที่จึงพร้อมกันมาชื่นชมยินดีเสื่องมังคลาลาสีอันวิเศษวันนี้พระเกศเข้าสุราศีเป็นวันดีสุขนาถอินทผาดพร้อมตียางทางนางวังขาดคู่พร้อมเป็นหมู่อยู่ซ้อนร้อนอาทิตย์จรจันทร์เถือกหน่วยชื่อว่าอุตมาราศีเป็นวันดีวันดิทียมุตตะโศกอุตมโยกอุตมาราสาอุตมาสยาอุตมาเศรษฐาวันนี้เป็นวันละพานำเลิศประเสริฐมงคลผุนแปลงดีแต่งแล้วพาขวัญแก้วโยมามีทั้งเท่าพญาเสนามาตนักปราดพร้อมซ้อนร้อนกันทวนนาไหลลังที่กันมาทางหญิงชายและสาวเบาใจคิดเอาหากินดีเพื่อจะมาบาสีเจ้านางเจ้าจักได้ผาดผาของเขหาจักได้ลาพระบิดาและมารดาออกไปบวชสั่งผนวดในศาสนาเจ้าก็คิดเห็นสังขารเป็นทุกขังอนิจจังอนัตตาบ่มันเที่ยงหูบิดเบี่ยงไปมาเป็นอนิจจาโมเลิศแล้วบ่ได้ว่าหนุ่มขาดจากมรณะเจ้าก็คิดเห็นคุณมิดามันดาได้เลี้ยงมาเป็นอันยากเลี้ยงลำบากทุกวันคืนแต่อยู่ในอุทรทองเมลำบากแทงเฮินนางเจรจางนักหน่วงทองกินของเพชรเสพหอนแม่ก็คอยเพียนรอเจ้าก็อยู่ได้กำหนด10 เดือนบริบวรทวนทศมาศแล้วเจ้าก็คงขาดแคลออกจากท้องแม่มันดามุมท้องมาเลิศแล้ว
ลูกแก้วแม่เป็นสายผงตายายสมซื่นย่อยืนเจ้าออกมาหลังคนหาไม่ได้แล้วจึงตัดใส่แง่แพ้ใส่เดือหลังคนหาบวยหลังน้ำเอาผ้าพื้นกวางมาตุ่มห่อแม่ก็อุ้มเจ้าใส่ในอกแม่ก็โยกเจ้าใส่ในเผาแม่เอาเขาป้อน3 วันและ3 คาแม่อาบน้ำ3 วันและ3 ทีแม่ขัดสีรูปไหลแม่เอาใจใส่ทุกคำเศร้าบ่มีค่าคันว่าถึงฤดูปีใหม่มาหอดแล้วฟ้าแฝดห้องเสียงดังแม่ก็อุ้มเจ้าใส่ในอกยกเจ้าใส่ในอุ้มชูให้กินนมแม่ก็สมลูกแล้วเลี้ยงใหญ่แล้วก็พอแรนไปมาตามภาษาเด็กอ่อนสลอนนาแล้วใหญ่เป็นคนคำกังวลขังแขนนักดวงแดนในใจคิดอะไรบ่แล้วคิดแล้วอยากไปบวชในศาสนาคิดเห็นคุณบิดามารดาได้เลี้ยงมาเป็นดันยากเรื่องลำบากทุกวันคืนเจ้าก็จึงอำราอุตสาหะเข้าไปบวชสั่งพนวดเป็นสัมมเณรเจ้าก็เฮียนเอาสิกขาบทโทษสะธรรมได้แล้วอายุได้20 ปีคักแน่ผงพ่อแม่จึงบอกศรัทธาได้จีวรและผ้าพาดบางพองได้ตกถ้วยเหล็กขันทีเหล็กจันดีคมกลางกับทางเสียศาสตร์อาสนะทางกีฬาและเมืองมากดูหลากด้วยเคียงบริขารเป็นของทานอันลำยิ่งเพื่ออยากเห็นหน้าพระแก้วมิ่งเมตไตรยาได้ทั่วละไว้อยู่ในโลกขอให้พ้นจากโศกโศกางให้ได้เกิดในดุสิตลำเลิศเมืองแก้วเกิดนิรพานเป็นที่สุขสำราญเดชขอให้พ้นจากเจเวทอยู่สวัสดีจะสัตตาธรรมังวุฒิธรรมทั้งวุฒิธรรมทั้ง7 ประการคืออายุวันนาสุขาภลาโลกายาทวนหาปฏิพานทวนหกอธิปัจจัยทวนเกตจงเสด็จเข้ามารักษาอย่างคันหาสันดานแห่งเจ้าตาบต่อเท่า5,000 พระวัตสาก็ข้าเทินผู้นางไก่ตีของ3 ทีเสียงไพดีให้โหเอาใส่โย3 เพียงไม่ใช่สีสุมังคาลังสุพังสวัสดีบัดนี้คอยจักซื้นเดาควันนะสมศรีนักเจ้าก็มาเต่าคอยจักซื้นเดาควันนักเจ้าให้เข้ามาหอมอัศาในมือนี่วันนี้ว่ามาเยอะควันเอ้ยตีข้องน้ำเด้อตีข้องน้ำขวานเจ้าไปโยน้ำปางก้อยมา3 มื้อนี้วันนี้ขวานเจ้าไปอยู่ในต่างดาวก้อยมา3 มื้อนี้วันนี้ขวานเจ้าไปสมซื่นสาวอ่อนหน่อยก้อยมา3 มื้อนี้วันนี้ว่ามาเยอะขวานเอ้ยเจ้าอย่าได้ไปสมสนีไก่แก้วคันเจ้าแจวอยู่ภูผาอย่าได้ไปสมถวยคำและเนี่ยเทียนอย่าได้เป็นเพื่อนผงผีขวัญเจ้าอย่าได้ไปเดินขี้เล่นอกเขตขวัญเจ้าอย่าได้ไปเดินประเทศเที่ยวทางไกลอย่าหลงไหลไปสมพงไพ่ป่าไม้อย่าได้ไปเล่นน้ำเลี้ยงลมอย่าได้ไปสมเลี้ยงขังเทามูนกเขาเสียสิงควายกระทิ้งเดียดจางอย่าได้หลงเขาเทียนทำกวงหมู่คูหาทางวางป่าและสัตว์ไม่สืนซอยใสมันยานดูตะการงามสะผูผักบุงวัวทองท้องเกตหอมห่วงเฮาขวัญเจ้าจึงเข้ามาหอมอัศาในมือนี้วันนี้ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยให้มาอยู่ในใจทุกเมื่อมาอยู่ในเนี่ยทุกยามอย่าได้มีคำกังวลเดือดร้อนอย่าได้คิดคล้องคอนหาลือไทยเจ้ามาเฮียนเอาภาวินัยปีดกอัฏฐาก็ไขหงแก้วยอด
หุงแกงยอดโสดาให้เจ้าได้เทศนาสอนสั่งให้เจ้าได้นั่งพิจารณาขอให้อายุยืนนานเป็นทานสมภารบุญกวางอยู่สืบสร้างในธรรมยาจัตตโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังให้เจ้ามีอายุยืนได้หดขอบภวัตสามีเดสายังภาพสนาภาแผ่มูผยไฟอย่าได้มีเขาอีจังไรมาเบียดว่ามาเยอะขวัญเอ้ยอย่าได้มีผู้เขียดแรงหึงสาให้มีใจกรุณายิ่งกว่าเก่าให้เจ้าได้เป็นพันทั้งยศแต่ในปรากฏลือซาในศาสนาของพระพุทธเจ้าให้เจ้ามีเดชาเหมือนดังวาสุริยาอาทิตย์ประสิทธิเตโสโภคาธิลาศเป็นดังอินทาธิลาเท่าผู้มินทางแดนนินอนจนนอมทุกทานทอมมาสะพอมมาสาธุการสมซื่นว่ามาเยอะขวัญเอ้ยย่อเยินให้ของดีองคุลีสั่งต่อคิดทนหัวสมพานถวายอาการทุกเมียเฮียงแห่แก้วเงินคำบูแหบูซาทุกคำเศร้าตราบต่อเท่าถึงสีวังให้มีหวังของสืบสร้างทุลาอ่างสัมปการเฮียนเอากรรมฐานใดที่ทวนใดขบทวนทุกอัน84,000ธรรมขันธ์ให้เจ้าได้หูยายหัวคิดผู้ทรงปัญญาว่ามาเยอะขวัญเอ้ยให้มีสามาค่าเฮียงบำพอมยาเดียดหอนทุกกรรมเศร้าภูคาลาสยาตุภวังสยามังคลาสยามหามงคลความสมบูรณ์จงมีแก่เจ้านาคทุกภาคทุกประการก็ข้าเถิดสาธุยันทุนิมิตังอวะมังคลัญจโยจามนาโพสกุณัสสะโธปปะกะโหสุปินังกันตังพุทธานุภาเวนะสเมนตุยันทุนิมิตังอวะมังคลัญจโยจามนาโพสกุณัสสะโธปปะกะโหสุปินังกันตังธรรมานุภาเวนะสเมนตุยันทุนิมิตังอวะมังคลัญจโยจามนาโพสกุณัสสะโธปปะกะโหสุปินังกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุสยันโตโพธิยามุเลสกยานังนาทิวันตโนเอวังทวังวิสโยวิจยตุสยมังกเลปันลังเกสีเสปทายโภกเลอภิเสเกสาธพุตนาคปโตปโมทาติสุนักตังสุมังกลังสุปะปะตังสุโหทิตังสุกโนสุโมหโตจะสุเยทังพมาจเลสุปทักกินังกยกัมมังวจากัมมังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินานิกัตตวานลพันตเทปทักขิเนยะถาวลิวังปุราปริปุลินติสังคลังเอวะเมวัยโตตินังเปตานังอุปคปติสิตังมจิตังตุมหังคิปะเมวะสเมสตุสัพเพปุรินตุสังกัปปาจันโทปรณโสยถาสัพพิติโยวิวัตสันตุมาเตภวะอธิวาธนาสีลิสนิจังสัพพจายโนจัตตารโอธรรมวสันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุเอาสาธุ30 คนเล่นมาเต้า90 คนเล่นมาโฮมพ้นนิตกเจ้าจะดุงไปหน้าพาสิห้องเจ้าจะดุงไปไก่ก่อนเท่าไปจึงไปขี่ไปขวเจ้าตาลูกแต่ปลามาเหียนลูกแต่ส่วนมาบ้านขี้คานให้เจ้านอนอยู่เหียนอยู่สารจะได้นี่กินข้าวพี่เจ้าหาเข้มมักพี่เจ้าขายเจ้าขืนมาได้ท้องเปล่าให้เจ้าไม่กินข้าวกับกล้วยดำอากินข้าวกับปลาดำปูใหญ่เพียงโตเจ้าจะได้หักไงเพียงหลักเจ้าจะได้คนอย่าได้มนเมียนตองนอนหลับให้เจ้าได้เงินพันนอนฟันนั้นได้เงินหมื่นนอนตื่นนั้นได้เงินแสนแบนมือไปได้แก้วมณีโสดโทษให้อย่ามาผ่านมานให้อย่ามาเบียดให้เสนียดจังไรให้พญาโลคาด้วยอนุภาพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงปกป้องคุ้มครองอายุเย็นเป็นสุขจัตตโลธรรมวัสันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุ
เอาผูกแล้วผูกแขนเลยปะเนี่ยผูกแขนผูกแขนผู้ใดยังบ่ได้ผูกแขนผู้ใดยังบ่ได้ผูกแขนนาคกันมาเด้ออยู่ทางนอกมาผูกให้นาคเนี่ยเอิ้นขวัญบายสีสู่ขวัญเอิ้นขวัญกันแล้วที่นี่ขวัญกันมาแล้วขวัญมาแล้วเหลือแต่อีหยังเหลือแต่จอบขวัญก็คืออย่างพ่อพามขอถามพ่อพามก่อนขวัญคืออีหยังตอบให้ฟังเนี่ยนะขวัญคืออีหยังขวัญคืออย่างที่แม่น ขวัญคือสิ่งที่สบายใจสิ่งที่สบายใจขวัญเข้ามาแล้วก็มันก็อิ่มอกอิ่มใจก็ดีใจคือความดีนั่นแหละคือว่าดีแค่ขั้นดีแล้วขวัญมาอยู่เนี่ยอยู่คิงแล้วก็บ่เก็บไข่ได้ป่วยก็มีแห้งเนาะเป็นว่าขวัญมาติขวัญคือความดีความงามเขาละขวัญความดีความงามคนขวัญขวัญดีขั้นบาสีสู้ขวัญขั้นบ่มวนบ่ซืนบ่อิ่มบกอิ่มใจบ่ได้ขวัญเนี่ยบ่ได้ขวัญบ่ต้องบายสีไหมบ่เนี่ยขั้นใจให้นั่นบ่ได้เพราะต้องใจดีมีการมวนซืนโฮเซลนั่นดีนั่นน่ะขึ้นว่าโฮเซลฟ่อนบ่โฮเซลขวัญเนาะขวัญคือความดีหรือเอื่นอีกแบบหนึ่งก็คือสติหันทางพระพุทธศาสนาเพื่อนก็จะบอกว่าสติขวัญตะเลิดไปใส่เนาะขวัญตะเลิดก็ได้หรือว่าสตินั่นแหละสติตะเลิดสติก็คืออย่างสติก็คือใจของเฮาจิตใจของเฮาตะเลิดไปอยู่หม่องอื่นก็เอิ้นว่ามาเด้อขวัญเอ้ยเอิ้นสติเขาเรียกว่าสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวก็ยังบางคนที่อื่นก็สิมีอีหยังล่ะคนประสบอุบัติเหตุคนขับรถไปแล้วอันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะความเชื่อของไทยบ้านก็สิให้เอิ้นขวัญหรือว่าเอิ้นสติให้กลับขึ้นมาที่นี่พิธีต่อไปยังบ่จบด้วยโยมเด้ออย่าฝ่ากลับบ้านกันเด้อเหลือฟังเทศที่นี่พ่อบ่ายสีแล้วก็สิมีฟังเทศจากหลวงพ่อพระครูศรีธีราพรเจ้าอาวาสวัดวาริสารร้องเจ้าคณะจังหวัดเลยมาเด้อผู้ใดอยู่หม่องใดก็ได้เอาเน้นกับมาผูกมาเน้นอย่าผูกให้นาคเด้พี่เน้นผูกให้นาคตอนนี้เป็นนาคก็เป็นนาคหลายปีแล้วล่ะเป็นหลวงนาคโอ้ไปบอกยังสั่นเขาสิเอิ้นวัดคือมองหน้ามาทางมื้อนี้แล้วเด้อนะเดี๋ยวให้โยมผูกเบิดก่อนก็ได้ให้นาคให้พี่เน้นไปผูกให้นาคแล้วแต่ความเชื่อของคนเนาะบางคนก็บอกว่าผู้ใหญ่ผูกให้ผู้น้อยบางมองก็บอกว่าบ่เหมาะสมแต่ว่าการที่เขาผูกให้ก็หมายถึงว่าให้กำลังใจของให้กันแต่ละกันพิธีสู่ขวัญนี่ก็มีทั้งอีสานทั้งนี่แหละทั้งบ้านเฮาเนี่ยแหละเนาะว่าเฮ็ดหลายมีพิธีหลายโพดมีตั้งแต่พิธีขิบผมพิธีขอขมาพิธี
โปร่งผมแล้วก็พิธีบายสีสู่ขวัญก็มีพิธีหลายพิธีพิธีก็เป็นอย่างพิธีก็เฮ็ดให้เกิดความสามัคคีความร่วมมือร่วมใจกันให้เห็นหน้าเห็นตากันพ่อหน้ากันเจอหน้ากันเฮ็ดเป็นพิธีให้มันมีความพร้อมเพรียงให้เป็นเรียบร้อยให้เป็นหมู่เป็นภาพอันออกมามันสวยมันงามผู้ใดอยู่เต้นผู้ใดอยู่ลงทันมาเด้อมาผูกแขนให้นาคว่างสิ่งของก่อนหันว่างใดก็ว่างมาก่อนตอนนี้ก็นาคก็เต็มมือแล้วที่นี่ฝ่ายผูกแขนเต็มมือแล้วผูกหลายๆก็ได้เด้อผู้ใดผูกหลายแต่ว่าก็คิดตอนที่ว่าเพื่อนไปแก้ออกความนั่นแหละฝ่ายผูกแขนนี่เพื่อนก็ถือว่าเป็นของที่เป็นสิ่งมงคลคืออย่างโยมผู้ใดตอบคำว่ามงคลเลยเนี่ยชาววัดถามตาเวทว่ามงคลคืออย่างมงคลคืออย่างฮะยังคือเก่าหลอกคำตอบกันบ่หันมงคลคือความดีความงามอธิบายไปอีกเนาะว่ามงคลเนี่ยเพื่อนบอกว่าเฮ็ดอย่างเช่นว่าเฮ็ดบุญเราถามไปอีกว่าบุญเป็นตัวทั้งในประเทศนี่ก็ดีคือเก่าตอบเพื่อนยังคนเอากำปั้นทุบดินแท้มันก็ต้องร้องตอบมาก่อนมันว่าต้องจำเป็นต้องร้องถามแล้วก็ต้องมีคำตอบความดีคืออย่างอย่างเช่นว่าญาติธรรมเอามามือนี่มีผู้ใดมีความทุกข์แน่ยกมือขึ้นทุกว่าทุกเวียกเวียกจังใดในบ่ได้มาเวียกไหมวันหนึ่งนี่คือว่าทุกอยู่หนึ่งนี่ผู้ใดทุกยกมือขึ้นส่วนมากมีแต่ความสุขเนาะความสุขเราพอเขามีความสุขเนี่ยเขาเฮ็ดจังสี่เนี่ยเขามีความสุขตัวนี้เพื่อนเอิ้นว่าบุญเด้บุญมีความสุขแล้วเฮ็ดแล้วมันมีบุญเฮ็ดแล้วมันบ่มีความสุขเขาเอิ้นว่ามันบ่เป็นบุญบางที่หันสิบอกว่าบางมองกันไปหันมีงานพิธีก็สิมีอหย่างไรเครื่องดื่มประกอบเครื่องดื่มสำหรับผู้มาร่วมงานอันนี้บ่เป็นหมายถึงวัดอยู่ในวัดเด้หมายถึงนอกวัดถ้าอยู่ในวัดก็สิบ่มีสิ่งแนวนั้นก็สิมีแต่เสียงธรรมมีเสียงธรรมมีเสียงครูบาอาจารย์เทศมีเสียงผู้ที่มีบุญมานํกันมาร่วมกันอันนี้ก็เป็นงานบุญอันนี้แหละเพื่อนเอิ้นว่างานบุญของแท้งานบุญของแท้บุญแท้ๆบ่มีสิ่งอบายมุขบ่มีสิ่งอื่นมาเจือปนถ้าเฮ็ดบุญผสมอบายมุขมันก็บ่ได้เป็นบุญเต็มเม็ดเต็มหน่วยอันนี้ก็เว้าบ่ให้สถานีมันเงียบซื่อๆนี่แหละเว้าให้เป็นปกิณกะฟังเหลือผู้ใดยังบ่มาเถื่อมาผูกกันมาผูกแขนผูกฝ่ายให้นาคเพิ่นตอนนี้เป็นนาคได้มืออื่นนี่ติล่ะบ่ได้เป็นนาคได้ใช่นี่สิไปเอื้นทิดป้อมทิดโชคบ่ได้ได้ที่นี่รอให้เพิ่นซื้อก่อนแล้วยังค่อยเอื้นว่าทิดได้เอื้นว่ามอมเลยที่นี่เอื้นเป็นหลวงพี่หลวงอย่างละหลวงพ่อหลวงหน้ากสิผู้ที่
อธิบายเนาะอธิบายไปอีกเนาะว่าก็ยังหลวงพ่อพระกุศรีเพิ่นว่าเนาะที่ว่าคำว่านาคเนี่ยนาคนี่ก็คือนาคมันแปลได้หลายศัพท์เนาะคำว่านาคะนาคะแปลว่าประเสริฐก็ได้แปลว่าพญานาคหรือว่าสัตว์จำพวกครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์เดรัจฉานหรือว่านาคะที่แปลว่าช้างตัวประเสริฐก็ได้คือกันอันนี้คือคำว่านาคแต่ว่านาคในที่นี้ก็คือนี่แหละมีความเป็นมาก็คือว่ามีงูมีพญางูหรือว่านาคพญานาคอย่างมาบวชมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาอยากบวชก็เลยแปลงเพศนิรมิตเพศแปลงเพศเป็นผู้ชายเป็นมานพมาขอบวชแต่ที่นี่ก็เวลาที่มีมือหนึ่งที่ว่าฝนตกนอนอยู่ในกุฏิพระไปเอื้อนแล้วพระน้ำกันไปเอื้อนให้บิณฑบาตเปิดไปเห็นเป็นงูใหญ่คดจงโคงอยู่ในกุฏิหันก็เลยมีคำถามก่อนบวชว่ามนุษย์โซซินั่นแหละเป็นมนุษย์บอปุริโซซิเป็นผู้ชายบอเป็นผู้ชายบอเป็นมีโลกมีหยังบอพ่อแม่อนุญาตให้บวชบอมีโทษทั้งอาญาทั้งแผ่นดินทั้งบ้านเมืองมีบอแต่ว่าผู้ที่ตัดสินใจขนาดนี้แล้วคงสิบ่มีดอกเนาะโอ้การต้องสิบวชมืออื่นโอ้เดี๋ยวไปขอไปเคลียร์ธุรกิจ1,000 ล้านก่อนบ่ได้ดิตัดสินใจบวชแล้วก็ต้องได้รับการอนุญาตจากพ่อแม่จากญาติพี่น้องจากผู้ที่เป็นผู้รักผู้ใหญ่ที่เป็นญาติพี่น้องเอาเหลือผู้ใดตะเข็มผูกไปตะเข็มผูกไปนี่ไม่ผูกเด้อผู้ใดไม่ผูกเถื่อสิได้ฟังเทศนิมนต์หลวงพ่อพระครูศรีเพิ่นมาเทศต่อให้พร้อมเพียงกันดีๆก่อนพุ่นแล้วเนาะพร้อมเพียงกันเรียบร้อยกันดีๆก่อนเนี่ยค่อยเฮาก็สิได้ฟังเทศจากครูบาอาจารย์โอ้ฮะโอ้เทศบ่เก่งดอกความรู้หน่อยเป็นผู้มีความรู้น้อยยังบ่ได้มากด้วยความรู้บ่ยังได้ก็เห็นนั่นเห็นนี่ก็บ่ไปเรื่อยๆแหละเพราะว่าบ่ให้มันเสียงมันเงียบซื่อๆจักสิเป็นสาระแน่บ่แม่นสาระแน่ก็มีหั่นแหละเอามาเด้อผู้ใดยังบ่ได้มาผูกแขนผู้ใดมาทีหลังญาติธรรมมาทีหลังเห็นขี่รถเข้ามาผูกแขนให้นาคเด้อตอนนี้ใกล้สิเริ่มพิธีฟังเทศน์ฟังธรรมกันแล้วบ่เร่งดอกแต่ก็เร็วๆก็ดีบ่ได้เร่งบ่ได้เอานี่ดิทีมงานนี่ดิบ่มาโอ้เอามาถ่ายรูปให้แน่นี่ผู้ใดมาถ่ายรูปให้กันก็ได้ดอกว่านะนี่มีกล้องพร้อมเก็บไว้เป็นที่ระลึกเก็บภาพไว้ให้เป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเฮาเคยเฮ็ดบุญร่วมกันเฮ็ดบุญมีบุญบวชพระบวชนาคเว้นสิหาจัดง่ายๆเด้ผู้หนึ่งก็ถามมาหลายปีกว่าจะได้บวชผู้หนึ่งก็ตัดสินใจปึ๊บปั๊บได้เอามาเด้อผู้ใดน้องครีมมันบอกเนี่ยน้องครีมมาตรงนี้เลยเข้ามาข้างในเลยนี่เข้ามาข้างในโอ้โกนหัวออกแล้วคือจำว่าได้เนาะประเทศนี้เบิ่งไปเบิ่งมาเนาะจำหน้ากันบ่ค่อยได้ปานใดได้ทีสง่าเขาเอิ้นว่าหยังก่อราศีเริ่มจับละแห่งมืออื่นอีเปลี่ยนเป็นผ้าเหลืองประเทศนี้โอ้แห่งอีจับกว่าเก่าบางคนก็โยมได้ยินโยมเพิ่นบอกเนาะเพิ่นบอกกันกับนาคบ่รู้ว่าบอกผู้ใดดอกบ่เอ่ยชื่อกันแล้วกัน
บวชโดนๆเด้อเป็นเจ้าอาวาสว่าซั่นว่าผู้ใดมักเป็นเจ้าอาวาสก็มาเป็น ตามเหตุตามปัจจัยแล้วเนาะคือจังหลวงพี่อูดกล่าวสื่อหลวงพี่อูดเราไปทีนี้หลวงพี่อูดเพิ่นก็ตั้งใจว่าสิบวชพรรษาเดียวแต่เอาไปมากก็สิเข้าพรรษา3แล้วทีนี้การบวชอีหยังมันก็บ่แน่นอนขึ้นชื่อว่าบวชว่ายากแล้วโยมเอ้ยเกิดมาเป็นมนุษย์ครบ32ประการยากก็การบวชอีกเกิดมนุษย์เป็นมนุษย์เนี่ยว่าเกิดยากกว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์มีแขนมีขามีตามีจมูกมีหูนี่อาการครบ32ประการยากว่าเกิดยากแล้วที่นี่เกิดเป็นมนุษย์เราได้ถือศีลได้รู้จักพระพุทธศาสนาได้รู้จักพระธรรมคำสอนได้รู้จักพระอริยสงฆ์ก็ว่ายากกว่ากันอีกเพราะว่าการรู้จักศีลรู้จักธรรมว่ายากแล้วมาที่นี่การเป็นบวชเป็นพระบวชเป็นเน้นยากก็กันอีกยากจังไหนล่ะตีกูก็สิเสียสละเวลามาได้ก็สิเฮ็ดเคลียร์ทางบ้านแล้วบางคนอยากบวชหลายแต่ว่าคนในบ้านบ่อยากให้บวชก็มีว่าบวชยากแล้วที่นี่การอยู่ประพฤติปฏิบัติเป็นพระเป็นเน้นยากก็อีกยากก็กันยากในทางไหนยากในทางที่ว่าบอกว่ามันยากที่บางสิ่งบางอย่างเขาเป็นโยมมันจับต้องคือจังถวายอาหารนะเนาะมันบ่ตะเวทอีกแล้วหันหน้านี้เลยแบบใหญ่กว่าหน้าทีใหญ่ก็ว่าใหญ่ไปยุ่งมองใดก็เห็นหนาคือเก่าหันแหละไปเคี่ยนอาหารถวายอาหารเนี่ยเป็นโยมโอ้ยังไปลงท่านก็กินได้แล้วรับประทานอาหารได้แล้วแต่ว่าเป็นพระนี่ที่อะไรก็ต้องไปเคี่ยนเด้พวกไปเคี่ยนเป็นอย่างพระไปสันชั้นอาหารไปอาบัตทุกๆคำกืนเลยเวลากับบ่ได้เอาเหลือผู้ใดยังบ่ได้มาผูกมาเด้อเหลือญาติธรรมญาติโยมผู้ใดยังบ่ได้ผูกแขนแท้กะเข้ามาทางในศาลามาผูกแขนให้นาคเอื้อนกันมาเด้อหันแสดงว่าคณะนี้มานี่แสดงว่าอ๋อไปซื้อแนวกินมานึกว่ามาแบบปิดท้ายแม่นบ่นี่ผูกทางไหนก่อนล่ะทางผีก่อนกันออกมาผีก่อนทางไหนก็ได้คือกันล่ะเอ้าแต่สิสวนเล่นเขาเด้ปกติว่าเล่นรถเดี๋ยวนี้ไปทางนี้เล่นรถอาจจะเป็นของพิเศษก็ได้ ของพิเศษก็ได้ปงผมออกโกนหัวออกโกนคิ้วออกโกนหนวดออกตัดเล็บมือเล็บเท้าพร้อมเตรียมพร้อมที่จะไปบวชมืออื่นกับกำหนดงานมืออื่นกับตอนเช้าเนาะหลังจากที่พระภิกษุสามเณรญาติโยมรับประทานอาหารฉันอาหารแล้วๆก็อาจจะคอยพากันผู้อยู่ในบ้านก็พากันไปถ่ายอยู่วัดพุ่นละไปเตรียมที่ไว้ก็ได้กันไปเบิ่งสถานที่ไว้ไปซอยวัดเพิ่นเตรียมสถานที่ไว้ว่าสิเอานาคทั้ง3นี่ไปบวชเอาไปบวชอยู่วัดพุ่นละวัดวิเวกทีปารามไปบวชอยู่พุ่น
ก็มีหลวงพ่อพระครูศรีเป็นพระอุปชฌาย์แล้วก็พระครูสวดพระกรรมวาจาจารย์พระอนุสาวนาจารย์แล้วก็พระนั่งอันดับรวมทั้งเบิดก็11รูปเพื่อที่ให้สังฆกรรมให้มันบ่ได้ผิดเพี้ยนบ่ได้ให้มันขาดบ่ได้ให้มันบกพร่องต้องใส่พระ10รูปขึ้นแต่ว่าเพื่อนกระทรวงอนุญาตไว้ว่าหันเป็นประเทศที่อยู่ชายแดนหรือว่าอยู่ตามชนบทก็ใส่พระหน่อยก็ได้มีมุนพระหน่อยมาเพราะว่าหาพระยากในกรณีที่ว่าหาพระยากเพื่อนก็มีอธิบายไว้ในพระวินัยเบิดเราว่านี่ญาติธรรมย่างไปย่างมานี่ก็เลยลงอยู่ว่าเอ้าพึ่งกลับไปหรือว่าพึ่งมาหรือจังใดเพราะว่าเห็นเขาเห็นออกกันเนาะแล้วก็เป็นงานบุญของเขาวัดเฮาชาววัดชาวบ้านคอยตื่นหน้าได้คอยจำว่าได้เด้อถ่ายไว้เด้อผู้ใดยังบ่ถ่ายรูปถ่ายนั่นไว้อันผู้ใดก็เฮือนเฮ็ดบาทอันนี้ห่อบาทอันนี้มี3หัวหนังมี3หัวนี่ของผู้ใดเฮ็ดพี่วีบ่เฮ็ดมีนาครูปบาทเป็นพญานาคเฮ็ดเป็นบ่โอ้ย3หัวมันสิบ่แย่งกันกินอาหารบ่ฮะกินหลายเลยนาค3หัวหัวเดียวปากเดียวก็กินได้ก็กินนั่นหลายแล้ว3หัว3ปากก็บ่แย่งกันกินพุ่นติเอาคงสิพร้อมกันแล้วเนาะเพียบพร้อมกันแล้วเดี๋ยวได้เตรียมสถานที่เตรียมอาสนะมองนี่บริเวณนี้เตรียมเบาะเตรียมนั่งกันมองนี้เบิดละกันแล้วล่ะเบิดแล้วล่ะไม่มีผู้ใดมาละทั้งนอกอะพากันผูกแขนเบิดละเหลือแต่ทางนี้ต่อไปก็สิได้ฟังเทศน์หลวงพ่อพระครูศรีเดี๋ยวให้สามเณรให้พี่เน้นไปนิมนต์หลวงพ่อมาเพราะว่าทางนี้กับพิธีทางนี้ก็เรียบร้อยละผูกแขนบัดที่นี่โยมขยับมานั่งทางในเด้อที่นี่ขยับมานั่งทางในกันสิได้ใกล้องค์แสดงธรรมเอามายายจิตลุกยากเป็นบ่นี่ทำทางนี่บ่อยากลุกนี่เอาหมองนั่งสำหรับผู้มีอายุผู้สูงอายุก็มีอยู่หมองนั่งเวลานั่งเลี้ยงกันเข้าห้องน้ำกันบ่ล่ะเรียกว่าอดทนได้ให้หลวงพ่อพระครูศรีเดี๋ยวสินิมนต์เพิ่นเทศน์จาก2 ชั่วโมงบ่ล่ะ จังค่อยคุมกับการเตรียมสถานที่หม้องนี้เอามาเด้อผู้ใดบ่ได้เฮ็ดอีหยังวางเว้นทั้งนอกก็
เตรียมมาฟังเทศน์ฟังธรรมกันใหญ่กล้องแผนกอิเล็กทรอนิกส์แมนแถวนี้เลยเอาใกล้ๆรถแมนนั่นละยับให้มันเบาะให้มันเสมอกันเดี๋ยวญาติธรรมญาติพี่น้องสิได้นั่งทั้งหลังผู้ที่มาจากบ้านทั้งบ้านก็สิได้นั่งทั้งหลังบ่ฮ้อนกันดอกเนาะโยมฮ้อนบ่ฮ้อนก็ต้องอดทนเอาละอากาศสำนีมันบ่ฮ้อนดอกเนาะมีพัดลมเปิดพัดลมนั่งให้มันถึกพัดลมก็คุ้มก็ผู้อื่นแล้วล่ะผู้อื่นก็บ่ได้นั่งใกล้พัดลมก็ฮ้อนเหงื่อแตกนั่งโดนเหงื่อแตกก็สิฟังไปโดนก็โอ้ยปวดแข้งปวดขาเดิผู้ใดหาตัวแทนเดี๋ยวให้ไม่ชี้อาราธนาธรรมอาราธนาธรรมหลวงพ่อเดี๋ยวให้พร้อมกันพุ่นละให้พร้อมกันตัวใดตัวนี้กับตัวนั้นอันใดเสียงดีกว่ากันตัวเรืองปะเอาให้โยมให้เข้ามาเด้อเข้ามาทางในกันเดี๋ยวเปิดไฟมองนี้นะทางนอกนี่ไฟยาวนี่มันมืดเพิ่นลืมหน้าที่เพิ่นเด้เนี่ยเพิ่นลืมหน้าที่เพิ่นลืมหน้าที่เลยเป็นยังดอกอื่นเปิดก็ได้ดอกเตรียมกล้องเตรียมอันนี้จับบาดภาพบรรยากาศไปเบิ่งในไล่สดก็โอ้คนก็ติดตามคนก็เบิ่งหลายเพราะว่าเขาก็บ่ได้เดินทางมาเขาก็เบิ่งทาง Facebook ไลฟ์เทคโนโลยีเนาะซุมื้อนี้มันโอ้ยนั่งอยู่นี่โยมพากันนั่งอยู่นี่จ้อกอกันอยู่นี่ไปโพอยู่พูนต่างประเทศผู้ใดยิ้มใส่กล้องงามๆก็สิถูกช่างภาพนี่ก็บ่แม่นผู้ใดไก่ดอกโยมยิ้มใส่กล้องโลดท่านบ่ได้คอยถ่ายให้ดอกสั่งตัวมาจากขอนแก่นพุ่นเด้น่ะก็เคยเป็นลูกศิษย์นี่แหละลูกศิษย์ของวัดป่าจริยธรรมเป็นลูกของหลวงพ่อพระครูศรีเป็นลูกของหลวงพ่อพระครูจริยะไปบอกอย่างสั่นว่าเป็นลูกก็สิว่าหลวงพ่อไปมีลูกตอนไหนสิวะลูกในที่นี้หมายถึงว่าลูกศิษย์ของหลวงพ่อครูบาอาจารย์เพราะว่าหลวงพ่อพระครูศรีก็เป็นพระอุปชาเป็นพระอุปชาพระครูจริยะก็เป็นพระอาจารย์เปรียบเสมือนว่าเป็นพ่อเป็นแม่ก็เสียมายืนว่ามายังคุยอยู่นี่ได้ก็ได้บวชได้รับโอวาทได้ศึกษาจากครูบาอาจารย์จากหลวงพ่อทั้งสองนี่แหละอ้าวคณะเมซี่วัดใดนี่เมซี่นี่หน้าตาคือบุคุณแท้เมซี่คือบุคุณแท้นี่เขามากันผู้ใดสิมาอาราธนาธรรมแล้วทีนี้เมซี่เอก็ได้เอายายจิตสิไปได้นะยายจิตนะไม่ได้ยินเลยเอาพร้อมกันเนาะพร้อมกันไปนี่เอาเหลือพี่โชคเนาะเหลือพี่โชคญาติโยมกับสำนีกระหลายแล้ว หลายคนต่างคนก็เดินทางมามีผู้ใดมาไกลจากเมืองเลยจากน้องบัวมีบ่นั่งอยู่นี่จากใดเนาะหั่นโอ้เอาคือไปนั่งทั้งลางจังสันบ่เห็นหน้าเด้เนี่ยคือจังหลี่มีความผิดแท้
มีความมีแสงสว่างแสงสว่างมาทางนี้แล้วทีนี้แสงสว่างมืดมันมืดบางทีก็ต้องใส่แสงสว่างซอยให้กล้องซอยให้กล้องมันสว่างประเพณีจังซี่ก็เพิ่นก็พาเฮ็ดมาแตะโดนแตะนานแล้วเนาะพิธีเทศน์สอนนาคอ้วนไปจัดอยู่บ้านไปจัดเองนี่เสียค่านั่นเสียค่านี่หลายแสนเด้เนี่ยจัดเองนี่มันเสียเงินเสียทองหลายแต่ว่าหันบวชในวัดเนี่ยโอ้ผู้ร่วมทำบุญก็มีเพิ่นก็มีซอยอนุโมทนาบุญกับผู้ร่วมบุญร่วมกุศลทำบุญมาแหละตั้งหลายกองเป็นกองบุญกองบวชซอยกันทั้งวัดก็จัดหาผ้าไตรบาตรบริขารต่างๆเรียบร้อยแล้วไปกองโยมพร้อมกันเลยได้ทั้งพี่โยมพร้อมกันแล้วจะได้นิมนต์หลวงพ่อพระครูศรีขึ้นแผนกช่างภาพที่เคยเฮ็ดงานอยู่กับ ก็ต้องไปเฮ็ดเองนะมันวางบ่ได้เนาะนะโอ้หนักหน้าเอื้อนยังไงประเทศนี้โอ้เอื้อนยากแท้ดอกหน้าป้อมคนเคยอยู่กันมาโดนมันกับบางทีมันกัคำมันกัแปลกๆเนาะพ่อก็บอกคำอื่นมันกัแปลกๆนี่ก่อนเราสิบวชก็สิหลวงพี่กับบ่ได้อีกที่นี่เคยเอื้อนหน้ามาก่อนกับหลวงหน้าหลวงหน้าหลวงพี่โอ้ยิ้มแย้มมีความสุขแล้วกันนะเพราะว่ามือเจ้าของแล้วเตรียมงานจนหอดมือเจ้าของมือบวชมืออื่นก็เป็นงานเจ้าของอีกเครื่องมือก็อีกเป็นงานของหลวงพ่อพระครูจริยะอีกจนหอดวันที่26รอความพร้อมอีกสักนิดหนึ่งความพร้อมแล้วความพร้อมเพรียงเป็นชื่อแห่งความสุขมีความสุขเกิดขึ้นเพราะว่าพร้อมเพรียงกิจกรรมยังกะสิราบรื่นกันดีเอาละก็สมควรแก่เวลาก็ว่าความพร้อมเพรียงนั่นก็สมควรแล้วต่อไปก็สิได้ขอนิมนต์หลวงพ่อพระครูศรีธีราพรเจ้าอาวาสวัดวาริสารรองเจ้าคณะจังหวัดเลยรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมก็ขอนิมนต์ขึ้นสู่ธรรมาสน์เพื่อที่จะแสดงธรรมแก่นาคแล้วก็ญาติธรรมครับผม
อโอกาสครูบาอาจารย์เจ้าค่ะ พร้อมกันอาราธนาธรรมพร้อมกันค่ะ ก็ตั้งนะโมก่อนนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระมาจะโลกาทิปติสัมปติกาตัญชลีอาเทนาทิวาลังอาญาจาทาสันติทัสสัตตาปาราชาคาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปีมังประชังขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปัปปัชชาอิมัสสมิงธัมมวินัยเยทุกขราตีขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งเคารพสูงสุดของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยเสียงกล่าวขอโอกาสพระมหาเถระเจริญพรญาติโยมผู้ที่ประชุมเพื่อจะฟังธรรมในศาลาพุทธังกรวัดป่าจริยธรรมแห่งนี้และที่ฟังอยู่ทางเฟซบุ๊กงานปรารภเรื่องการบวชโดยเจตนาก็คือเจตนาของผู้ยังปรารภเรื่องการทำบุญ100 วันแต่ว่าคนเราเวลารักกันจะมีทรัพย์สมบัติมากมายขนาดไหนทรัพย์สมบัติที่เป็นวัตถุข้าวของจะกองเอาไว้บนโลกนี้แหละนะทีนี้คนที่จากเราไปจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติรักมากขนาดไหนมีเงินกองล้นท้นภูเขาจะเอาไปให้ก็ไปไม่ได้ปรารภเจตนานี้ก็คือผู้ที่จะบวชวันพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นของงานแล้วทีนี้พวกลูกศิษย์ลูกหาคณะกรรมการวัดป่านี่แหละเพราะว่าตอนที่อาจารย์พระครูจริยะท่านยังดำรงเพศเป็นพระภิกษุอยู่ท่านจะนำพระนำเณรไปบวชที่ภูเรือระยะทางก็เดินทางกิโลไปชั่วโมงกว่านะเกือบ2 ชั่วโมงทีนี้ประเพณีของวัดป่าจริยธรรมก็จะปลงผมวันนี้โดยเฉพาะท่านพระอาจารย์พระครูจริยะท่านก็จะนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้บรรยายมาเทศน์สอนนาคไม่ว่านาคท่านนั้นจะมาจากที่ใดถ้าวัดป่าจริยธรรมเป็นผู้รับเป็นเจ้าภาพ
ก็จะมีการเทศน์ทีนี้พวกลูกศิษย์ลูกหาก็เลยว่าอยากขยายจากที่เมื่อก่อนกำหนดไว้25 26ทีนี้ทั้งปรงผมทั้งทำขวัญนาคทั้งไปบวชมันจะไม่สะดวกก็เลยขยายวันออกมานี้เลยเป็น24 25 26นะทีนี้ที่บอกว่ามันส่งให้ไม่ได้ส่งให้ไม่ได้ก็คือทิศโชคนาคโชคโชคชัยไปไหนถ้าเป็นการไปถ่ายทอดทิศโชคจะหนักที่สุดนะหนักที่สุดก็คือต้องถ่ายทอดเสร็จต้องขับรถกลับมาครูบาอาจารย์ท่านเทศแล้วท่านอาจจะนั่งรถหลับก็ได้แต่คนขับหลับไม่ได้ ถ้าหลับก็คือเกิดปัญหาทันทีนะอย่างเมื่อกี้ที่รัตมาเล่าให้ฟังเลี้ยวทางแยกเนี่ยทางแยกลงมาเนี่ยเห็นร้านกาแฟเขาก็เห็นอยู่นะแต่พอมันเลยสระนั้นมาไม่รู้หลับตั้งแต่เมื่อไหร่มาตื่นอยู่เนี่ยแต่มันคนขับหลับตั้งแต่วันมึงตายแล้วแต่ว่าคนนั่งนะมันหลับได้อยู่นะทีเนี้ยหนักก็คือว่าทีเนี้ยพอครูบาอาจารย์ท่านมรณภาพไปก็ไม่มีอะไรจะทำให้นอกจากบุญกุศลนะเอาบุญกุศลก็เลยคิดในวัดนี่แหละทีแรกก็ว่ามันจะมีพระมาจำพรรษาครบไหมนะนาควันชัยตั้งแต่งานพระราชทานเพลิงศพพระอาจารย์ก็บอกว่าถ้าวัดไม่มีใครบวชก็ให้บอกเราจะได้มาบวชบูชาครูบาอาจารย์เพราะอย่างนั้นก็เลยมี3 นาคส่วนนาคป้อมหรือเอกมลเนี่ยก็ทำงานให้กับวัดให้กับอาจารย์มาโดยตลอดรักและห่วงเคารพครูบาอาจารย์จะทำยังไงก็ยอมสละเอาชีวิตนี่แหละบวชเพื่อจะบูชาคุณครูบาอาจารย์เอาละครูบาอาจารย์ท่านอาจจะมีบุญมากท่านจะไปไหนเราไม่สามารถจะรู้ได้แต่เราคิดในทางดีว่ายังไงครูบาอาจารย์เราต้องไปสู่สุคติแน่นอนเมื่อเป็นอย่างนั้นก็เลยจะบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลอุทิศก็แปลว่าเจาะจงครูบาอาจารย์นั่นแหละถ้าไม่ใช่อาจารย์เราก็คงไม่ทำแบบนี้ แล้วทีนี้ทางลูกศิษย์ลูกหาก็เลยว่านิมนต์หลวงพ่อพระครูศรีมาเทศก่อนแต่จริงๆอาจารย์พระครูอุดมพลานุวัฒน์ท่านนิมนต์พระที่ท่านจะมาเทศไว้แล้วนะเทศสอนนาคทีนี้ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังหรือเสร็จตอนบ่ายเพราะว่าวัดนี้วัดศรีอุดมวงศ์ออกผ่านนะเสร็จแล้วนะพระไม่เยอะก็เสร็จเร็วนะเพราะนั้นเนี่ยงานเนี้ยมันก็เลยมีงาน2 งานบวกกันงานอันหนึ่งคือบวชเพื่อจะให้พระครบองค์สงฆ์ในวัดป่าจริยธรรมแล้วก็ทำบุญอุทิศปารภงาน100 วันของท่านพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมแล้วก็หลวงพ่ออำนาจสุกิตโตผู้เป็นพระที่เป็นบิดาของท่านพระอาจารย์ด้วยโดยมีคุณแม่ชีบุญเรืองทองพิกุลที่เป็นเจ้าภาพปรารภเรื่องนี้ถ้ามันไม่สูญเสียเราคงไม่ได้ทำแบบนี้แต่พอเราสูญเสียเราถึงต้องรีบมาทำบุญเพราะถ้าหากว่าตายแล้วหรือมรณภาพแล้วโอกาสทำบุญไม่มีเพราะนั้นคนอยู่เท่านั้นที่จะเป็นคนทำทีนี้เวลาบวชถ้าจะพูดในปัจจุบันเนี่ยเมื่อกี้ได้กินข้าวรายงานไม่ใช่แม่นจังอยู่นี่เมดวัดเลยเด้บ่มีจักองค์เลย
เขาไปตรวจนี่ว่ามีอยู่ห้าสิเหลือสองได้ป่ะเนี่ยถ้ามีอยู่ห้าสิเหลือสองไปสามบ่เป็นหาสามได้ หลายคนบอกตัวเลขบ่ได้นะบอกตัวเลขเพิ่นได้แล้วมานั่งฟังเทศน์ของเขานะ เป็นแล้วนั้น บ่มีให้หากินน้ำพระ ทีนี้พูดเรื่องบวชทีนี้พูดเรื่องบวชเมื่อกี้พูดเรื่องนาคให้ฟังแล้วนาคถ้าโดยเจตนาคือประเสริฐนะโดยเจตนาแปลว่าประเสริฐถ้าโดยบุคคลอาจจะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ชื่อว่านาคแต่ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าก็ถือว่าอหังนาโควะเราเป็นนาคผู้ประเสริฐนะอันนั้นเป็นชื่อของพระพุทธเจ้าผู้องค์อาจแต่ว่านาคอย่างเราเนี่ยสมมุติเป็นนาคสมมุติแต่ก็ตั้งใจเพื่อจะที่ว่าแปลว่าถ้าแปลเจตนาแปลว่าดีหรือประเสริฐก็เพื่อจะเป็นพระแปลว่าประเสริฐเพราะว่าแปลว่าแปลงมาจากบอแหวนมาเป็นพอพานก็เลยเอาสระไปใส่ก็เลยแปลว่าพระแปลว่าประเสริฐทีนี้ถามว่ามันง่ายไหมถ้าเอาตอนนี้นะถ้าเอาตอนเนี้ยปัจจุบันคนในประเทศประมาณ67 ล้านใน67 ล้านเนี่ยจำนวนพระตอนนี้ตี250,000กับคน60 ล้านมันไม่ได้ครึ่งกันเลยนะไม่นั่นเลยแล้วที่นี้มาปัจจุบันเนี้ยแต่ละวัดหาพระบางที่มีอยู่รูปเดียวไอ้รูปเดียวนี่มา20 กว่าปีแล้วนะยังไม่เคยมีใครมาอยู่ด้วยเลย20 ปีเนี่ยถ้าคิดอย่างเงี้ยหายากมากแล้วทีนี้ไอ้ที่มันมีเยอะๆเนี่ยเพราะมันมีลาภมีผลประโยชน์หรือถ้าในทางดีก็คือมีครูบาอาจารย์สอนดีเขาถึงไปแล้วถ้าจะเข้ามาแบบมาจากไหนก็ได้เนี่ยเมื่อกี้ท่านก็เล่าให้ฟังบัตรประชาชนก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีไม่ใช่คนพื้นที่นะไม่ใช่คนพื้นที่แต่เป็นจากที่อื่นมาถ้ามาอย่างเงี้ยท่านก็ใช้คำว่าบวชเพื่อหลบลี้นะหลบลี้หนีคดีอะไรต่างๆเพื่อให้ตัวเองได้ทำชั่วนะเพิ่นก็เลยว่าตัวบาปนั่นหัวหล่นห่มเหลือง ถ้าบวชแล้วไม่ทำดีคือบาปเป็นแบบนั้นถ้าบวชแล้วไม่ทำความดีบาปเพราะท่านพระธรรมเสนาบดีท่านพูดตอบคำถามหลานว่าปัปปชาอิมัตสมิงธรรมวินัยเยทุกขราหลานเอ้ยการบวชในพระธรรมวินัยนี้ทำได้ยากไม่ใช่ทำง่ายนะเอาละในวันนี้ในเขตของอำเภอเนี่ยอาจจะมีที่นี่ที่เดียวได้แค่3 นาคพรุ่งนี้จะเป็นพระได้3 รูปเขาศึกไปเมื่อกี้นี่3อันนั้นไม่อยากจะศึกนะแต่เมื่อมันรักษายากก็ไปซะแล้วก็เนี่ยเขามาเมื่อกี้เนี่ยเขามาเปิดงานผีตะโขนนะมอบนโยบายเรื่องนี้นะเรื่องสิ่งเสพติดนี่แหละอันนี้มันไอ้ที่ว่ายากเนี่ยมันยากยังไงคนที่
อย่างอาตมาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ใครที่มีครอบครัวลูกก็ดีภรรยาก็ดีญาติพี่น้องก็ดีมีกิจการงานห้างร้านอะไรต่างๆเต็มไปหมดเนี่ยรายได้เดือนละ1,000,000 บาทอย่างเงี้ยถ้าสละมา3 เดือน3 ล้านอันนั้นเป็นวัตถุนะเครื่องปลื้มใจนะไอ้ที่พระพุทธเจ้าใช้คำว่าทรัพย์เครื่องปลื้มใจนะมีอย่างนั้นทุกคนต้องการแล้วก่อนที่จะบวชจะต้องสละเวลาอันนั้นมาอาตมาก็เล่าไอ้เขาบวชเมื่อปี53เขาว่าเขาจะรับโครงการ11 ล้านหรือเท่าไหร่นี่แหละทีนี้เขาบอกเขาสมัครบวชธรรมทายาทเขาก็เลยไม่รับโครงการอันนั้น3 คนจากเชียงใหม่เดินทางมาบวชที่อยู่วัดบาริสารนั่นแหละนะเป็นโครงการของวัดพระธรรมกายเอามาบวชแล้วก็เล่าให้ฟังว่าทำไมถึงกล้าสละขนาดนั้นแล้วก็ทีแรกเขาก็คุมกันเองอะอาตมาก็ถือว่าให้เฉพาะสถานที่อำนวยความสะดวกให้แต่พอทำไปทำมาปรากฏว่าพระใหม่มันก็อารมณ์มันก็ยังไม่ได้ใช่ไหมมันคุมอารมณ์ตัวเองก็ไม่ได้ถ้าพระที่บวชในโครงการทำไม่อยู่ในระเบียบสักนิดนึงนี่ก็อารมณ์ร้อนอ่ะทีนี้ก็เลยแกก็เลยมาเสนอให้อาตมาพูดตอนเช้าตอนหัวค่ำจะ5 นาที10 นาทีก็ได้ทีนี้สุดท้ายอาตมาก็พูดแล้วพอไปบิณฑบาตกลับมาทุกวันจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้พระใหม่มาคุยแล้วก็คุยเรื่องกิจการงานทางบ้านให้เราได้รู้บ้างอันนี้เฉพาะที่จะละอย่างเนี้ยใครบ้างที่จะยอมเสียเงินเป็นล้านแล้วเขามาบวชถ้าโดยสายตาเนี่ยไม่มีรายได้เลยนะมาบวชมีแต่เสียทั้งหมดเลยอันนี้คือคนทั่วๆไปก็มองแบบนี้นะคนทั่วๆไปก็มองแบบนี้มองด้วยสายตาแต่พระพุทธเจ้าผู้มีปัญญาทีนี้ตอนที่เป็นพระโพธิสัตว์ครองเรือนอยู่นะทำไมมองเห็นนักบวชสมัยนั้นเป็นเฉพาะนักบวชไม่ใช่พุทธศาสนาอย่างเรานี่นะอันนี้คือเข้าโครงพุทธศาสนาของเราทำไมถึงยอมกล้าว่าอีก7 วันท่านจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิถ้าเป็นพระเจ้าจักรพรรดินี่ก็โอ้ยรูปหล่อพระมเหสีรวยทรัพย์สมบัติภาษาบ้านเฮาว่าตักบ่บกจกบ่หมดกินจนตายก็บ่หมดเกิดมาพร้อมยังยอมสละแบบนั้นน่ะออกไปแล้วออกไปโดยเฉพาะตัวพระโพธิสัตว์เองตอนนั้นยังไม่ได้ตรัสรู้ไปบิณฑบาตมาวันแรกเนี่ยกินเข้าไปเกือบอ้วกถ้าพูดภาษาอย่างเราเนี่ยเพราะไม่เคยเสวยแบบนั้นอยู่ในวังมีแต่ของดีๆไอ้ของดีอย่างนั้นอ่ะสละออกมาเพราะฉะนั้นตัวคำว่าบวชหรือว่าบรรพชาเนี่ยมันเป็นภาษาบาลีนะแต่ว่าเราก็เอามาเป็นภาษาไทยนี่แหละว่าบวชแต่ว่าภาษาบาลีเขียนตัวปอปาพอผ่านจุดถ้าเป็นภาษาไทยบาลีก็จะไม่หันอากาศปรับพัชชาแล้วก็พอผ่านชอช้างจุดชอช้างสระอาแปลว่าปรับพัชชาก็คือวอแหวนชอช้าง2 ตัวเนี่ยแปลว่าเว้นทีนี้เวลาจะเขียนก็แปลงวอแหวนเป็นพอพานก็เลยซ้อนพอพานอีกตัวหนึ่งก็เลยเอาบอใบไม้ไว้ข้างหน้าภาษาบาลีก็เลยเขียนว่าปรับพัชชา
ถ้าเขียนแบบไทยๆก็บวชตัดหางปอปลาออกเหลือแต่วอแหวนกับชอช้าง แปลงเป็นสมปะน้อยเลยว่ะนี่ ภาษาวลีแปลงเป็นจังสันถ้าแปลตรงโตน่ะแปลตามโตน่ะคือปะตัวนั้นอ่ะแปลว่าออกวัชชะตัวเนี้ยแปลว่าเว้นแปลว่าเว้นออกหรือเว้นไม่ทำแบบชาวบ้านเนี่ยตอนเนี้ยทรงผมก็ไม่แบบชาวบ้านแล้วนุ่งห่มก็ไม่ใช่แบบชาวบ้านเดี๋ยวต่อไปอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะใส่ชุดแบบนักบวชอย่างเนี้ยขณะจะทำพิธีจะต้องสละหลายอย่างเลยสละครอบครัวสละการงานสละทางบ้านแล้วถามว่ามันง่ายไหมไอ้หมู่หนึ่งถือบังคับเด้จังบวชถ้าบ่บังคับบ่บวชเป็นยังไงอีแม่ป่วยอีแม่ป่วยหรือว่าสาธุสันอีแม่ป่วยสันอีแม่เศร้าหนึ่งสิบวชให้ยังสินะสันบ่บวชยันอีแม่เป็นอีก มันถือบังคับสุดท้ายก็เลยต้องบวชเมื่อกี้ก็บวชอยู่วัดมันซึกไปแล้วอันก็ว่าไปบนหันละที่นี่เหลืออยู่องค์หนึ่งนี่ยังรออยู่ไหนจะว่าสีหลอดหรือว่าหลอนว่าสิให้จำพรรษานะมาแต่ว่าส่งเปลี่ยนผ่าแล้วล่ะเปลี่ยนสีมาถัดสีนี่แล้ว แต่ก่อนสีเหลืองๆอยู่บนท่านสุกวันไหนวันนี้สุกเข้มแล้ววันนี้นะเพราะฉะนั้นไอเนี้ยเฉพาะที่จะคิดจะออกนี่นะอันนี้คือตัววัตถุนะที่เราเห็นเนี่ยตัววัตถุว่าคนที่จะบวชเขาต้องสละตั้งแต่พระพุทธเจ้ามาเลยต้องสละแบบนั้นอ่ะมาทำแบบตอนที่ไปใหม่ๆไปกับอาจารย์มหาลัมพันธ์ไปกับอาจารย์ธรรมวลีไปอินเดียเนี่ยไปลงเครื่องบินไปเห็นสภาพสถานที่ความคิดมาในหัวเนี่ยว่าโอ้พระพุทธเจ้าเกิดพิษมองพะนะมันคือคนไทยเลยบอกให้อาตมานะหลวงพ่อนะเราเกิดพิษมองว่าท่านมาเราแท้ๆเราเป็นคนไทยเลยเราไปเกิดไทยใต้วะนะ เขาก็คือกันป่ะนะเอาไปอินเดียเขาก็ขึ้นเลยว่าโอ้พระพุทธเจ้าเกิดพิษมองเรา ไป2 เทื่อ3 เทื่อพ่วมคิดกลับถ้าผู้ใดผ่านมองนี่บ่ได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วกลับเลยทันทีนะเพราะอะไรเพราะสภาพที่มันเป็นแบบนั้นอ่ะที่ไปอยู่กับคนสูงลงไปคนเป็นคนต่ำๆเที่ยวขอเขากินอ่ะไม่รู้เขาจะใส่อะไรให้ใช่ไหมแค่จะอยู่จะกินแค่จะนุ่งจะห่มก็ไม่เหมือนเขาแล้วอ่ะเขาก็ดูถูกอีกว่าคนหัวโล้นเนี่ยเป็นคนอับปีฮะถือบาตรเที่ยวขอเขากินถือว่าเป็นคนชั้นต่ำแต่พระพุทธเจ้าว่าการบวชแม้จะเที่ยวขอเขากินก็ยังดีกว่าการแสวงหาที่มันไม่ถูกทำพระพุทธเจ้าก็บอกงั้นแล้วก็บอกวิธีขอเนี่ยอย่างพระสงฆ์เนี่ยท่านก็บอกว่าเอาภาษาไทยนะว่าผู้มีปัญญาจะไม่ออกปากขอส่วนคนมีปัญญาควรจะรู้เองพระอริยเจ้ายืนเจาะจงที่ใดนั่นแหละคือการขอของพระอริยเจ้าจะเป็นเฮ้าไปว่าเอาอันนั้นมาให้อาตมาในเรื่องสิเนี่ยอันนี้พวกนี้มันเจอ มันออกปากขอคนมีปัญญาจะไม่ออกปากขอ ถ้าผู้ใดไปขอคนนั้นคือขอก็ได้อย่างพระเนี่ยขอก็คือมึงหูว่ากูหิวเข่ามื้อเนี่ยกูถือบาตรไปเนี่ยยามมื้อเช้ากูบ่ทันได้กินแต่มื้อวานเนี่ยมึงบ่มีปัญญาบ่ บอกสินะเนี่ยคนมีปัญญาจะรู้เองเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าโยมที่บ้านเขาตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้านึ่งข้าวหุงปลาใช่ไหมพอพระไปก็ท่านยืนตรงๆก็ใส่นั่นแหละวิธีของนักปราชญ์ใช่ไหมแล้วก็อยู่ในมหาชนกชาดกท่านบอกไว้เลยวิสัยของนักปราชญ์จะไม่ทำอาหารกินเองคล้ายๆกับคนขี้ขัน คล้ายๆกับคนเกียจค้านเป็นได้ยังอันสันอยู่จังหวัดป้านี่บ่เท่าไหร่หรอกถ้ามันสันอยู่แบบใส่ถาดอันนี้เข้มอันนี้เผ็ดอันนี้
ขมขนาดเลย บัก บักหนึ่งมือว่าเนี่ยมันเอาเห็ดมานี่เห็ดสำหรับแกงมาท่านว่าท่านแจงแล้วเอาไปวัดถ้ามื้อเช้าพระมาบิณฑบาตนั่นแสดงว่ากินได้มาท่าน มันเสียภาพเป็นเครื่องทดลองพระกินแล้วว่าตายกินได้แต่แท้ถือองค์คนบ่มักเห็ดช่วยเลยเอาบัดนี้ ถือเห็ดเบียร์พอดี โอ้พระผลมาเจ้าเขาไม่เจ็บชนิดนั้นมากินแจกกินตายทำบ่ได้ มันมีวิธีเบาหลายเรื่องนะเพราะนั้นไอ้เนี่ยอย่างเนี้ยที่ว่ามันทำได้ยากเนี่ยทุกขราแปลว่าทำได้ยากนะทำได้ลำบากมาก แล้วโดยเฉพาะเนี่ยนักบวชทำไมมันถึงอยู่ไม่ได้ เพราะมันไม่พอใจ ไม่พอใจในการที่จะทำจะประพฤติแบบเนี้ยเพราะอะไร เพราะอันนั้นมันเป็นวิสัยของแรกๆคือวิสัยของพระโพธิสัตว์นะทำแบบนั้นได้คือวิสัยของพระโพธิสัตว์ต่อมาอย่างเราเนี่ยไม่ใช่วิสัยของพระโพธิสัตว์ผู้ที่มีศรัทธาอยากจะฝึกหัดเห็นแล้วอยากทำตามอย่างเช่นพระสารีบุตรเป็นต้นเห็นพระอัจฉริท่านเดินอุ้ยทำไมพระองค์นี้เดินงามแท้อยากจะถามอยากจะไปเนี่ยอันนี้คือวิสัยของผู้รู้อยากจะรู้อยากจะถามอยากจะเข้าไปนั่งใกล้สุดท้ายก็ได้ประโยชน์จากอันนั้นแหละเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยถามถ้าอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรเนี่ยแม่มีลูก7 คนนะน้องชาย3น้องสาว3แล้วตัวเองเงินมี80 โกฏนะตัวเองละออกมาหมดบอกพระในวัดไว้ว่าถ้าใครมาอ้างว่าเป็นน้องชายผมบวชให้เลยอย่าไปสนใจอีแม่เราบ่แม่นแม่ข่อยไป แต่ยังเอ้าแม่นับถือศาสนาพราหมณ์สิให้บวชที่เป็นไปได้อยู่ข่อยนี่แหละเป็นผู้ปกครองเราท่านว่าอันนี้ตำนานนะตำนานก็ถึงขนาดนั้นนะว่าพอถ้าใครมาบวชถ้าใครมาอ้างว่าเป็นน้องชายของพระสารีบุตรว่างั้นนะอย่างน้องชายคนเล็กอ่ะไปบวชอ่ะเขาไม่บวชให้ร้องเลยบอกว่าพระปล้นสมบัติของฉัน ร้องเลยแล้วถามไปถามมาว่าเป็นน้องชายพระสารีบุตรน้องชายคนเล็กนะอันนี้พวกนี้บำเพ็ญบารมีเต็มเปี่ยมถ้าเป็นพระสารีบุตรก็1 อสงไขยแสนกับถึงจะได้ตำแหน่งนี้ถ้าเป็นพระพุทธเจ้า4 อสงไขยแสนกับถ้าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า2 อสงไขยเนี่ยอย่างเราเนี่ยกำลังจะสร้างบารมี แล้วทีนี้มันจะสร้างกี่ปีกี่ภพกี่ชาติอ่ะอย่างที่บอกแล้วแหละว่าถ้าทั่วๆไปก็แสนกับอ่ะถ้าอย่างเราเนี่ยไม่รู้จะเท่าไหร่อ่ะมันถึงจะได้มีโอกาสได้บวชแล้วพอเกิดเป็นคนแล้วทำไมถึงจะพอใจในเรื่องการบวชพอใจในพระธรรมวินัยใช่ไหมเพราะธรรมวินัยคำว่าธรรมวินัยเนี่ยแปลว่าฝึกหัดขัดเกลานะตัวอย่างเช่นผู้ที่ท่านถือธุดงค์ธุดงค์อันนั้นคือขัดเกลานะไม่ใช่วินัยนะถึงเราไม่ทำธุดงค์ก็ไม่เป็นไรวินัยก็ยังมีอยู่แต่เพราะจะให้มันขัดเกลายิ่งขึ้นสันติบาลกับติบาลเจ้าไหนยังมันที่เข้าใจเมื่อมันเห็นเขาเห็ดอยู่เขาเทศพระเขาล่อพระพันเนาะเอาจังพระเฮารอเนี่ยยังเอาจังพระครู่เพิ่นจัดเนี่ยพระก็รอแล้วเด้ถ้าบ่ขัดบ่เกาจะว่ามันสิเหลื่อมบ่เอาแค่นี้ละบวชก็โดนอยู่เด้อาตมาก็บวชโดนอยู่แต่มันบ่ทันได้ขัดบ่ทันได้เกาหาลางเทื่อก็มานั่งเงียบเลยยันเจ้าอาวาสด่านั่นบ่เขาเป็นสิเลยมันบ่ทันได้หมดบ่ทันได้ขัดได้เก่าแต่ว่ามันทนได้
อยู่ได้ถ้าได้คัดได้เกาได้เหลื่อมได้เป็นพระอริยน้ำเพลินเนี่ยโอ้ยจะเป็นสิสุดยอดสำหรับการบวชเพราะนั้นเพิ่นพระพุทธเจ้าภาษาลิบุตรเพิ่นก็เลยใช้คำว่าทุกขราแปลว่าทำได้ยากนี่คือการบวชนั่นแรกอันที่สองทีเนี่ยอันนี้คำบ่เนี่ยแต่ว่าไปถอดเอาจากอันที่หลานเพิ่นไปถามภาษาลิบุตรนั่นแหละภาษาลิบุตรก็เลยตอบอันเพิ่นถามว่าอีหยังในธรรมวินัยนี่มันเฮ็ดได้ยากที่สุดภาษาลิบุตรก็เลยบอกว่าปัพพชาโขอาวุโสอิมัตสมิงธรรมวินัยเยทุกขราติดูก่อนหลานเอ๋ยนะสมัยนั้นแปลนะดูก่อนหลานเอ๋ยการบวชนี่แลในพระธรรมวินัยเนี่ยทำได้ยากยิ่งจะบอกงี้แล้วมันมีแค่นี้นะไม่มีอธิบายอะไรคือยากถ้าเราเนี่ยตอนอาตมามาใหม่ๆไปเทศน้ำบานนี่แหละไปน้ำบานตอนนั้นทำงานแทนหลวงพ่อก็ไปเผยแผ่น้ำหมู่บ้านอาตมาก็เลยถามเป็นจังได้ไม่ออกเฮ็ดไห้นะยากบ่โอ้ยากอีตายฮ้อนวันนั้นฝนตกกระพองกันก็คือหลวงพ่อนะอยู่วัดสบายอีตายพะนะท่านได้ไปบอกได้บอกดีพะนั้นก็คือหลวงพ่อนั่นแหละแม่นคือเขาบอกว่า คือยี่ดอกเพราะว่าเฮาอยู่วัดเนาะเฮาก็บ่ได้ไปอยู่สวนดอกเฮาอยู่วัดคือเขาบอกอยู่แต่บัดนี้เลยถามไปเฮ็ดหยังโอ้ยก็ไปเบิ่งบักแก้วแน่เบิ่งหยางแน่เบิ่งข้าวโพดแน่ว่าซั่นว่าฮ้อนก็ฮ้อนว่าซั่นเฮียไล่ไข่ย้อยหลวงพ่อแล้วอยู่วัดซื่อๆมันอาตมาก็เลยถามว่าอันวัดเจ้ามีพระจักองค์มี2องค์เป็นหยังคือบ่ว่านี่เป็นหยังคือบ่บวชมันยากพะนะ เมื่อกี้ว่าบ่บวชว่านี่ก็เลยถามว่าอันเขาเฮ็ดให้เขาโพดเขาเฮ็ดทุเฮียนบ่เฮ็ดก็เฮ็ดกูเฮียนนั่นแนวท่านว่าแล้วเป็นหยังคือเฮ็ดกูเฮียนก็ยักได้ว่าน่ะเนี่ยมันมีจังซี่เด้ก็เนี่ยมันก็เห็นแล้วแต่บ้านนี้เขาก็ว่ามันยากแต่พอมาเทียบแล้วเนี่ยบ้านหนึ่งบ่มีจักคนเลยบัดนี้ไอ้ผู้อยู่วัดก็บ่แม่นคนบ้านนี้บัดนี้เอาไปมาก็เลยยากบักสุดๆเลยอันนี้สำหรับเฮาเด้สำหรับเราที่จะหาพิจารณาเนี่ยแต่ทีนี้พอบวชแล้วเนี่ยถ้าเราจะเอาอย่างพระครูจริยะเนี่ยจะมีกี่รูปที่กล้าลงทุนอยู่ในป่าเอาเครื่องส่งมาทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเพิ่งเกิดนะกฎหมายปี40เนี่ยเขาให้โอกาสรัฐธรรมนูญปี40เขาให้โอกาสเขาก็แบ่งขึ้นสัญญาณให้กับองค์กรอย่างพระก็มีสิทธิ์ไปครอบครองใช่ไหมมันก็เลยทำได้แล้วก็ทำอยู่แค่นี้ก็ไม่กี่ปีอย่างพระครูจริยะท่านทำมาก็20 กว่าปีเนี่ยไปเรียนออกจากบ้านท่านพูดเหมือนแม่ชีบุญเรืองพูดอ่ะกลัวลูกจะอยู่ไม่ได้เลยบวชเนนไว้ก่อนย่านนั้นไปห่าวน้ำเขา แรกๆอ่ะนะแล้วพอจะมาอยู่อย่างเงี้ยมาทำงานอย่างเงี้ยจะมีสักกี่รูปยากสำหรับเรานะไม่ใช่ยากที่จะเอากิเลสออกจากจิตจากใจนะแค่จะไปเรียนไปรู้แล้วก็เอามาเนี่ยแล้วก็อดทนอยู่อย่างเงี้ยโลภะยังอยู่เหมือนเดิมนะโทสะยังอยู่เหมือนเดิมเพราะนั้นมันมี2 ส่วนที่เป็นวัตถุส่วนที่เป็นสังคมกับส่วนที่มันรุมเร้าจิตใจก็คือโลภะโทสะโมหะตัวใหญ่ๆเนี่ยถ้าบวชแล้วมันสามารถสำเร็จได้มักได้ผลนี่ก็โอ้ยจะไปหาที่ไหนอันเฮาสวดยุคมื้อนะเฮาก็บ่แม่นเฮาเด้จัตตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาน่ะย่องผู้เพิ่นดีแล้วจังเฮาบ่ทันดีแต่อยากมาฝึกมาหัดน้ำเพิ่นจังหน่อยๆก็ได้ศีลก็ยังดีเห็นบ่ล่ะเพราะว่าเส้นทางมีศีลสมาธิปัญญาจังหน่อยยืนอยู่บันไดนี่ซะก่อนตอนได้ยืนอยู่บันไดจังได๋ก็ได้ขึ้นน้ำเพิ่นแท้ๆแล้วแต่บ่ตกจากบันไดคือเขาสิถีบเฮาลงซะ
ถ้าคิดจังซี่นะถ้าคิดแบบเนี้ยเราก็จะได้มีกำลังใจว่า ชาตินี้เราได้บวชได้บำเพ็ญสมณธรรมแค่เนี้ยก็ถือว่าเป็นบารมีสำหรับเราแล้วอย่างเงี้ยนะถ้าจะไปเทียบกับพระอริยะที่เราอ่านหนังสือน่ะมันเทียบกันไม่ติด เพราะว่าพระเป็นพระอริยะแล้ว กว่าเขาจะสำเร็จนะเขาเจอพระพุทธเจ้า อย่างเมื่อวันก่อนอาตมาไปอ่านเรื่องอภินันทะอภินันทาว่าผู้หญิงที่มีรูปงามเพลิดเพลินอย่างยิ่งในนั้นตัวเอง แต่พอได้เจอพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆได้บำเพ็ญรักษาศีลเอาไว้ พอมาชาตินี้ได้ถวายทานกับท่านมาเกิดในชาตินี้ได้ทำดีเอาไว้เกิดในตระกูลสูงหน่อย แต่พอเขามาสู่พอเขากลับไปแล้วปรากฏว่าเจ้าบ่าวตายบ่เนี่ยเจ้าบ่าวตายถ้าแม่นบ้านเฮาว่าหมายขันหมากอายเขาบวชสละว่าซั่นว่าอีแม่บ่บวชสละก็เลยบวชเลยวันนี้บวชแล้วก็บ่อยากไปได้ว่าเจ้าของงามหลายบ่อยากไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้าว่าให้ไปฟังเทศน์ก็บ่ไปมันส่งผู้อื่นไปสุดท้ายต้องออกกฎว่าถึงวาระใครคนนั้นต้องมาห้ามส่งตัวแทนมาบัดไปพระพุทธเจ้าก็รู้จิตมันก็เลยเนรมิตให้เห็นผู้ยิ่งที่มันงามๆมาเหลียวเบิ่งเจ้าของปันอีกาขาบพริกแล้วบัดนี้กูคือบ่เคิงเพิ่นบ่ทันโดนว่าตายจงงองลงบัดนี้ห่วยรูปนี่มันบ่เที่ยงตัวน่ะมาพิจารณาไปพิจารณามาเห็นสัจธรรมพระพุทธเจ้าก็เลยแสดงให้ฟังสุดท้ายบรรลุจังซี่นะแล้วมันบ่แม่นว่ามันเฮ็ดมาแต่ศาสตร์นี่ได้มันสิเข้าใจนะเจอพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะมาแล้วเราก็เหมือนกันเราเกิดทันเนี่ยเกิดทันธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าแต่ไม่เคยเห็นรูปโฉมของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือความยากสำหรับเราที่จะบวชในพระธรรมวินัยเนี่ยเพราะนั้นไอ้ที่เขาพูดว่าบวชตอบบุญแทนคุณพ่อแม่น่ะมันบอกเอาเองเด้ท่านสมมติว่ามีลูก5 คนผู้หญิง3ชาย2มันคือที่เก่งกับมึงแถมเขาติเถียงกูตอบแทนบ่ได้บ่ว่าอันนี้เขาบอกเอาแต่ว่าหลักการจริงๆคือหลักการเนี่ยที่เป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ตามถ้าเป็นบอกคือพระพุทธเจ้าว่าถ้าพ่อแม่ยังไม่ได้มีศรัทธาทำให้พ่อแม่มีศรัทธาบอกจังได๋อีแม่จังสิใส่บาตรบอกจังได๋อีแม่สิเป็นรักษาศีลนะบอกจังได๋อีแม่สิฟังเทศน์เป็นอย่าว่าแต่เรานะเนี่ยอาจารย์อะไรนะอาจารย์สิริปัญโยสิริปัญโยใช่ไหมที่อยู่เต่าดำที่ว่าเป็นลูกเศรษฐีท่านดีใจว่าพ่อแม่ฟังเทศเป็นตอนบวชพ่อแม่จะมาชวนศึกที่ว่าเป็นอันดับ2ของเอเชียนะที่รวยเป็นอันดับ2ท่านบอกว่าพ่อแม่จะมาถึงวันศึกแล้วกำหนดมาแล้วฟังเทศหลวงพ่อชาพอฟังเทศหลวงพ่อชาพ่อแม่ก็จะให้ศึกลูกก็เลยบอกว่ายังไม่ศึกเดี๋ยวจะรักษาขี้เลื่อนให้หายก่อนเพราะหลวงพ่อชาไปเปรียบเทียบว่าหมาขี้เลื่อนมันไปอยู่ที่ไหนมันก็คันมัน มาเขามาในวันที่แก้นั่นแก้นี่นะเสนอเขียนให้หลวงพ่อชาเพิ่นก็บ่ปากบ่เว้าเพิ่นไปเว้าในที่ประชุมท่านเห็นหมาขี้เลื่อนไหมท่านว่ามันไปอยู่ที่ไหนมันก็คันท่านบาดนี้องค์นี้เพิ่นถือกูแท้ๆว่าท่านว่าพ่อแม่มามือสิซึกก็เลยว่าบ่ทันซึกดอกสิรักษาขี้เหี้ยนให้มันเศร้าก่อนว่าท่านเท่าเดือนเนี่ยบ่ทันซึกอยู่แต่ท่านดีใจท่านบอกว่าพ่อฟังเทศเป็นแม่ฟังเทศเป็นเมื่อก่อนมีแต่จะเอาลูกศึกอย่างเดียวอย่างนี้นะเอาละเขาก็ห่วงลูกชายใช่ไหมเพราะว่าเขามีทรัพย์สมบัติเยอะแล้วใครจะไปรับแล้วลูกชายก็บอกว่าใครเป็นคนหาคนนั้นต้องรับเอาเองแต่จะให้ศึกไปเอาหรือไม่เอาแต่ถ้าจะเอามาให้สร้างให้อะไรเอานะแต่จะให้ศึกออกไปเอาไม่เอาสักบาทเลยผุนได้เพิ่นกล้าอันนี้ปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันคนยังสี่กันยังเพิ่นกันยังมีอยู่เพิ่นรวยแต่ว่าเฮาบ่ทันรวยแต่ว่าเฮาหาบัดเนี่ยเฮ
าก็อยากได้ละแล่นเศร้าแล่นคำหาสิ่งเหล่านี้แต่ถึงขนาดนั้นก็ยังบ่ทันได้อยู่หาจนตาตีตาลั่นใส่ใจว่าหาจนตาดวนตาสูดตาดวนแต่ยังบ่ทันได้นั่นคืออยากได้เพราะอะไรเพราะสิ่งเหล่านี้มันของปลื้มใจแต่ที่จะให้ปลื้มใจในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ยอันนี้ทำได้ยากในโลกนะเพราะอะไรพระพุทธเจ้าบอกว่าสัทธัมมังโสตุมิจฉติไม่ใช่สัทธัมมะสวนังทุลพังการจะได้ฟังพระสัทธรรมก็ยากคนที่จะแสดงให้เราเข้าใจก็ยากอย่างที่อาตมาแสดงอยู่เนี่ยมันเป็นการหว่านแหนะเคยหูจักบ่หว่านแหไปหาอยู่หากินกับว่านไปจังซั่นแหละจะที่ถือบ่ถือห้าลังเทียมุดจนตาดำตาแดงก็บ่ได้จักโตขึ้นมาบ่เศร้าได้มาหนึ่งก็ยังมุดอีกอยู่ห้ามันได้เพราะหยังลูกเมียยังรออยู่บ้านไปหากินบ่ได้เขาก็ว่าให้ โอ้ยหากินบ่หมานปันนี่บ้านนี้อีเมียได้ด่าเนี่ยท่านไปใช้ยังอาตมาเนี่ยเนาะไปใช้เบ็ดใช้ม่องสิบ่หมานโอ้ยมันจะไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียใหญ่บ่น้องสินะย่านหอดพุ่นเฮาบ่ทันได้เอาซ้ำย่านว่าถ้าเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียบ่ใหญ่อันนี้คือความย่านของไทยบ้านแต่ว่าอันย่านเนี่ยศาสนาเนี่ยเฮ็ดที่ไหนเฮาสิมีคนมาสืบทอดปลูกศรัทธาบ่เป็นปลูกง่ายเด้นะไอ้ที่ว่าต่อบุญแทนคุณน่ะอันก็พ่อได้อยู่พอยังพอผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องได้อุ้มผ่าไตได้แห่ได้เห็นไส้ผ้าเหลืองบางคนเนี่ยเป็นผู้ใดล่ะที่เว้าว่าย่ายอยากเห็นแต่บัดย่ายตายค้อนบัดนี้เลยคิดฮอดย่ายก็เลยบวชบ่สิเอาบุญให้ย่ายว่าซั่นว่าจังซี่นะอันนี้มันคือความคิดเด้น่ะความคิดแต่ว่าก็หวังซั่นล่ะพอเฮาเชื่อว่าลูกชายที่เป็นคนเฮ็ดให้พ่อแม่เต็มใจได้อย่างน้อยๆเจ้าของต้องเต็มใจก่อนบ่แม่นว่าไปบวชจังซี่น่ะโอ้ยถ้ามันบ่มาเฮ็ดจังได๋ก็บ่มาเด้แม่นบ่ล่ะท่านผู้ใดท่านสิคุยกันแล้วตกลงกันแล้วเฮ็ดให้ดีทุกฝ่ายพ่อก็ได้แม่ก็ได้ผู้ร่วมชีวิตได้หมดจังซี่น่ะมันก็ได้บุญนำกันพร้อมใจกันหมดจังซี่น่ะบ่เฮ็ดได้บ่ง่ายเด้ว่าบ่เชื่อก็ลองมองแน่ผู้ใดมีพ่อบ้านอยู่ตอนนี้เอาบ่คนละพรรษา บ่ได้ว่าเสียงเงาบ่ได้ว่ายากจังอ่ะว่านะ เอ้าเพิ่นบ่ถือกับเจ้าของบ่ทันฮู้เด้เพิ่นก็เลยว่างานที่เขาบ่ต้องเชิญน่ะ2งานให้ไป1งานบวช2งานตายเพราะงานบวชเนี่ยมันยกคนธรรมดาขึ้นให้เป็นพระมันสิเข้าพิธีเด้เข้าพิธีเนี่ยคือพระพุทธเจ้าบัญญัติเด้วินัยนี่คือพระพุทธเจ้าบัญญัติพอเข้าพิธีถูกต้องแล้วออกมาบวชบ่แม่นตาเฮาได้บัดเนี่ยบ่แม่นตาเฮาธรรมดานี่ได้กราบแม้แต่เทวดาก็ยังกราบยังไหว้มื้อวานบ่แม่นมื้อก่อนน่ะบ่อาตมาเว้าอยู่ว่าเพิ่นเว้าเรื่องเทวดาพระเฒ่าสักกะเนาะเพิ่นสิขึ้นรถเพิ่นเว้าเรื่องของเพิ่นว่าคนขับรถนี่คือมาตาลีแต่ว่านี่เวลาเฒ่าสักกะสิไปเที่ยวไสนี่เพิ่นสิเอารถอันนี้มาสิขึ้นรถแต่ว่านี่เฒ่าสักกะก่อนสิขึ้นรถเลยไหว้ไปทางทิศนี่คนขับรถก็เรื่องสงสัยก็เลยว่าเอ้าในชั้นดาวดึงส์เนี่ยพระองค์เป็นจอมโจกเป็นหัวหน้าของเทวดาทั้งหลายแล้วพระองค์ไปไหว้ใครทุกคนเขาไหว้พระองค์อ่ะแล้วพระองค์ไหว้ใครท้าวสักกะเพิ่นก็เลยว่าอหันจะศีลสัมปันเนกิละรัตถะสมาหิเตสัมมาปปชิเตวันเทธัมมจริยปรายเนเราย่อมไหว้ซึ่งบุคคลผู้บวชถูกต้องศีลสัมปันเนมีศีลสมบูรณ์
จิระรัฐสมาหิเต มีจิตมั่นคงในพระธรรมวินัย สุดท้ายพัมมจริยปรายเน มีประพฤติพรหมจรรย์เป็นไปในเบื้องหน้าหมายว่าบวชจนตายบ่มีทางศึกจังเสียเราไหว้พวกนี้แหละว่างั้นเราก็ยังไม่พอยังไหว้พวกเรานี้อีกท้าวสักกะยังไหว้พวกเราไหว้ใครเยคหัตถาปุญญกลาสีละวันโตอุปาสกาธรรมเมนะทาลังโปเสนติเตนมัสสามิมาตลีคฤหัสถ์เหล่าใดทำบุญมีศีลนับถือพระรัตนตรัยเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียด้วยความชอบธรรมเราย่อมกราบไหว้ซึ่งคนเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเราอยู่ในบ้านเฮ้านบหาตะเทวดาเด้สาธุเด้อหมอมือแล้วเทวดามาบอกมาก้าวในเด้อเทวดาอยู่น้ำเฮ้าเด้ถ้าเว้าแล้วพอว่าเทวดาเพิ่นก็บ่ายเฮ้าแต่ว่าสันเฮ้าเฮ็ดบ่ถือเขาก็สิทบน้ำลายใส่หน้าก็บ่จักแล้วถุยก็สิว่าแม่นบ่เขาเฮาเฮ็ดบ่ถูกนะเฮ็ดบ่ถูกข้องแต่ว่าท่านเฮาเฮ็ดถูกข้องเนี่ยเป็นหยังผู้เพิ่นได้เป็นท้าวสักกะเพิ่นทำบุญอยู่ในชาตินี้เราต่อไปพวกเนี่ยพวกที่เพิ่นเฮ็ดบุญนับถือพระรัตนตรัยต่อไปเพิ่นอาจสิเป็นท้าวสักกะก็ได้หรือเพิ่นสิมาเป็นลูกน้องเฮาถามแน่สันมีบริวารหลายๆดีๆดิสิดีใจบ่มีลูก15 คนบ่เสียจักคนมีถึงแต่คนฉมังเลยนะเห็นจังได๋มันก็พอใจอยู่แม่นบ่เพราะนั้นไอ้การบวชไม่ใช่ของง่ายนะแล้วไอ้คำเนี้ยคำที่อาตมาขึ้นต้นเป็นคำที่พระสารีบุตรตอบหลานพอตอบหลานแล้วหลานยังไม่พอใจว่าเฮ็ดอีหยังมันยากหลงลุงมันบวชยากมันอันเว้าภาษาเฮาก็คือว่ายากก็บวชมีบ่หลงลุงก็สิวางสิหลงลุงก็ว่ามีแม่นหยังบ่สึกมันในภาษาบาลีก็คืออภิรัตติแปลว่ายินดียิ่งจะทำยังไงก็ไม่สึกแล้วก็ไม่ล่วงละเมิดพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้ายังเคารพศรัทธาในหลักธรรมคำสอนอยู่เนี้ยเพราะนั้นเราก็เห็นว่าพระผู้ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยตอนนี้มันน้อยลงหลายคนก็พอมาบวชกิเลสมันหนาใช่ไหมหาว่าหลักธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยมันขัดขวางต่อความเจริญก็มีบางเทื่อเบ้าจังไดล่ะบอกว่าโอ้ยยุคนี้มันยุคใดแล้วมันยุคดิจิตอลว่าซะล่ะอันดิจิตอลล่ะมันทำลายมหาเถระอยู่เนี่ย เขาเอาวังหันว่ามันจักองค์ละมีถึงแต่ระดับตัวก็ดิจิตอลนี่ตัวสล็อตสแลตเพิ่นน่ะนะท่านบ่มีเนี่ยมันจะได้บ่ล่ะเฮ็ดบ่ได้ล่ะแม่นบ่แต่ก่อนบ่มีโทรศัพท์บ่มีหยังก็ยังพออยู่ได้คุมื้อเนี่ยโอ้ยสารพัดเนี่ยมันจะทำยังไงมันถึงจะยินดีในเรื่องนี้แล้วสุดท้ายได้ป่ะเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ถามว่าอันยากก็บ่สึกนี่มีบ่ป่ะนะ มีท่านว่ามีแม่นหยังอ่ะนะอ่านในหนังสือเนี่ยอ่านยังไงก็บ่รู้อาตมาไปรู้นำอาจารย์สมภพเพิ่นว่าอันภาษาในนั้นบอกว่าธรรมานุธรรมปฏิปติพนาเฮาก็เว้าคู่มือตัวนั้นปฏิบัติสมควรแจ๋วเฮาก็เว้าคู่มือแต่บ่รู้เรื่องบาดสิรู้เรื่องไปฟังอาจารย์สมภพเพิ่นเว้าเพิ่นวางได้ยากก็บวชยากก็บ่สึกคือเฮ็ดโลภะโทสะโมหะให้มันหมดจากจิตจากใจพะนะเพิ่นเว้านะแต่ว่าไอ้คำที่เพิ่น
ที่เพิ่นใส่นะว่า ปฏิบัติธรรมสมควรจะทำคืออะไรคือให้เห็นเรื่องไตรลักษณ์ให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วจะถอดความพอใจออกจากสิ่งเหล่านี้ แต่ที่เราถอดไม่ได้เพราะว่าเนี่ยเป็นแม่เราอันนี้เป็นน้องเราเป็นญาติเราอันนี้เป็นสมบัติของเรานี่อันนั้นเป็นฟาวแลนด์อันนั้นเป็นแฟนเราสิ มันถอดบ่ได้สุดท้ายก็ขึ้นไปคือเก่ามันบ่ทันเหมือนโลภะบ่ทันเหมือนโทสะมันก็เลยเป็นแนวนั้นเนี่ยไอ้หมอนี่ก็ยังบ่ทันเศร้าเลยหมอนี่ก็ได้ทำไปอีกเรามันเหมือนกิเลสแล้วมันสิอยู่ได้โดนอยู่บ่ลงลุงมันยังว่าอีกมันก็บ่โดนดอกนี่นะมันถึงขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นไอ้หลักการของพุทธศาสนาของเราเนี่ยไอ้ที่เราทำพิธีเนี่ยส่วนหนึ่งมันสำหรับเราคนที่มีกิเลสมันชอบสวยชอบงามเนี่ยอย่างโอ้ยสมัยบวชสมัยตะกี้ได้ซ้ำนี่ก็ถือไข่อยู่ดอกเนาะ บวชบัก3 สีได้สิบอกให้เด้อพี่วีเอ้ยบัก3 สีเฮ็ดจังได๋อันผ่าสิบวชน่ะน้องชายบวชโอ้ยบ่แม่นพี่ชายบวชพระบวชเน้นเก็บผ้าเอาไว้บ่มีผ้าสิบวช3 สีก็คือสังฆาสีหนึ่ง สบงสีหนึ่งผ้าจีวรสีหนึ่งสินะโอ้ยบัก3เอ้ยวะนี่อันบัก3นั่นอยู่นะ บัก4ไปแล้ว บวชพร้อมกันเนาะไอ้หนึ่งซื้อบุญมาผู้นางหัวหน้าซื้อบุญมาผู้นางอยู่สุดท้ายซื้อบุญมี บักบุญมาตายแล้วเดี๋ยวนี้เหลือแต่บักบุญมี มันอยู่จังซี่แหละโอ้ยหมอพามเบิ่งไข่ได้มันน่ะเบิ่งไข่เฮาก็โอ้ยนาคนี่ใจซ้อนว่าซั่นว่าบ่เที่ยงพะนั้นเบิ่ง พวกเขา4 คนดีเบิดขี้ลายตาเฮาเฮ็ดจังได๋สิแก้ขี้ลายวะ ขนาดบวชแล้วไหมเพิ่นว่าบาสีพระก็บ่เบิ่งอีกเบิ่งโอ้เพิ่นนี่สิเป็นยาคู่ตัวนี้ว่าซั่น4 คนน่ะเพิ่นเป็นยาคู่หมดบักนี่บ่คือ บักบ่คือเลยอยู่เท่ากับมือนี่แม่นบ่อันนั้นพิธีกรรมซื่อๆน่ะเราเฮ็ดบ่เฮ็ดคือเขาอ่ะเฮ็ดว่ามันบ่ดีกับหาหมอมาแต่งแล้วนี่แต่งทรงเลยบัดนี้คือมันไปนำอันนั้นก็บ่จักจังอยู่ได้เท่ากับมือนี้ นั่นแหละมันเป็นพิธีกรรมนะเพิ่นสิว่าจังได๋ก็จะเฝ้าไปคิดหลาย เพิ่นเฮ็ดใครซื่อๆอันนั้นเป็นวิธีกรรมเพิ่นเฮ็ดแต่ว่าเฮาก็เชื่อจังซั่นล่ะเฮาก็ผ่านมาจังซั่นแต่ก็บ่ได้ดูถูกเพิ่นดอกแต่ว่าเป็นหยังบัดนี้เป็นหยังมันจึงอยู่แบบนี้ย้อนครูบาอาจารย์เด้ย้อนครูบาอาจารย์เอาละอาจารย์ที่ท่านเป็นเจ้าวาดเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้สอนอะไรมากอะสอนให้พาไหว้พระสวดมนต์แล้วก็สอนให้ท่องหนังสือสวดมนต์ให้เป็นแล้วก็พอออกพรรษาก็พาไปปริวาสอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าปริวาสคืออะไรมั่มไปปริวาสบ่ก็เพื่อจะพาไปเที่ยวนั่นแหละไปเห็นพวกไปต่อไปก็ได้ฟังเทศเป็นทีนะพอฟังเทศเป็นพระองค์นี้ทำไมท่านพูดได้ดีแท้เราฟังเราก็ชอบทีนะแล้วก็มีคำที่มันติดหูที่สอนพระก็คือสันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด้านแดนไกลสันบ่ไปศึกษาแม่นบ่มีความรู้จังซี่นะเราก็คิดว่าเราจะออกยังไงพอตอนหลังเรามาอยู่คนเดียวทีเนี้ยอาจารย์ก็หนีจากเราไปบวชได้กี่เดือนล่ะเขาหนีจากเดือนมิถุนาเราบวชกรกฎาพอตกมาปีใหม่เนี่ยเดือนมิถุนาเขาหนีเพราะว่าเจ้าวาดย่านตาย เฮ็ดกุฏิแล้วสันเจ้าวาดบ่หนีเจ้าวาดที่ตายพะนะเจ้าวาดก็เลยเฝ้าไปเลยปล่อยให้เฮาอยู่ผู้เดียวบัดนี้จะรอบ่เนี่ยพอต่อมาก็จน
มาเรียนมาศึกษาได้ครูบาอาจารย์ แล้วก็ครูบาอาจารย์ท่านส่งไปอบรมได้ยินได้ฟังบ้าง มันก็พอข่มหรือมันเป็นเสียจันนภาก็บ่จักดอกจันนภาว่าขอให้เอาธรรมะคมใจไว้เด้ออ้ายคมใจไว้เด้ออ้ายฟังจันนภาตะกอนมันสามสาวเนาะสามสาวพิมพ์ใจแล้วก็มันผู้ใดอีกอะ3 คนอ่ะพี่น้องกันเขาล่ำโอ้ตอนนั้นกำลังเป็นนุ่มใหม่ๆ ตอนน้องบวชเขากำลังดังนั่นอายุจักปีว่าจากมัน18หรือประมาณ19โอ้ยเขาว่าหมอลำไปแสดงอยู่สวนน้ำพรเอาไปทำงานกรุงเทพกันโอ้ยเฮ็ดจังได๋สิได้ไปเบิ่งหมอลำมานี่ ไปเบิ่งหมอลำนำเขามักหมอลำเนี่ยเป็นนั่นนั่นอันนั้นคือเด็กน้อยได้นะเด็กน้อยคนหนุ่มบ่ทันเคยหยังบ่ทันเคยหยังไปจังซั่นไปอยู่ในกรุงเทพก็เลยเป็นซั่นทีนี้พอเรามาบวชพอได้ศึกษาแล้วที่อาตมาไปในที่ต่างๆเนี่ยไม่รู้เรื่องนะอาจารย์มหาวิชัยก็ไม่เคยรู้จักตอนหลังเนี่ยมาอยู่เมืองเลยแล้วก็ไปสัมมนาวินัยด้วยกันก็ถามว่าตอนนั้นท่านสอบได้ประโยค6พอตอนหลังมาท่านสอบประโยค7เอ้าพระอยู่เมืองเลยประโยค7มีอยู่ติคืนวาย เป็นพระใหม่ๆได้เราบทใหม่ๆก็รู้จักกันกับอาจารย์มหาวิชัยมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตอนหลังก็มาคบเนี่ยก็คือไปฟังเขาบางทีพระหนุ่มๆนะเขามีความรู้ดีแต่ว่าเราเป็นพระเถระแต่ไม่รู้เรื่องเลยพอไปฟังเขาแล้วพระองค์นี้เขาได้ศึกษามาดีเขามีครูบาอาจารย์ดีเราก็ไปฟังเขาอย่างเงี้ยมันก็เลยพออยู่ได้จริงๆอย่างเพราะอะไรเพราะเรายังมีกิเลสมีอะไรถ้าเราแสวงหาการศึกษามันก็พออยู่ได้แต่ถ้าไม่ไปเลยเนี่ยนอนเมื่อกายหน้าผากมิตรวาดภาพในอากาศเลยว่าท่านโดนแล้วไปเลยนะความคิดเด้เพิ่นบอกว่าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดใช่ไหมอยู่ร่วมมิตรให้ระวังคำพูดถ้าอยู่ในอาตมาว่าคนบ่มักกันย้อนคำเบานั่งอยู่นี่สินะเขาบอกว่าถือหูอันมู่นึงก็เว้าบ่เศร้าจักเถื่อจะว่าเว้าเฮ็ดหยังโอ้ยหาลางเที่ยนี่ไทบ้านเนี่ยเป็นนางน้ำกันนี่ให้นั่นให้นี่ขายเด็ดเท่านั้นขายเด็ดเท่านี้ลูกอยู่หันอยู่โอ้เป็นหยังเขามีเขาบ่มีนำเขาเขามีลูกเขาก็บ่เลี้ยงลูกเขามีให้เขาก็บ่เลี้ยงให้ที่ไม่บ่บ่ธรรมะคือเฮาสิได้ที่เฮาบ่มีให้นำเขางั้นว่าคนมีอะไรจะพูดอันนั้นต้องเข้าใจอย่างนี้เพราะเขามีความสุขได้เขาพูดนะไม่ใช่เขาพูดถึงความทุกข์ถ้าความทุกข์ที่บ่เว้าเลยนี่นะเศร้าอ้อมค้อมเว้าเรื่องลูกบ่ดีพอลูกเจ้าของบ่ดีนำเขาเอาไปสู้บ่ได้เอาไปย่องบ่ได้มีคำเดียวโอ้ยลูกเจ้าของนะบ่คือหมู่เศร้าเลยไปบ่ได้นะเพราะฉะนั้นผู้ใดได้บวชพระได้บวชเน้นก็ดีได้ศึกษาเราเรียนแล้วมันอยู่ได้นำคำสอนที่ได้ศึกษาเราเรียนมาซอยประกาศเฮ็ดให้คนผู้ให้เขาให้น้ำเนี่ยมีศรัทธาอย่างที่อาตมาเว้าทุกมื้อด้วยอานุภาพแห่งการศึกษาเรียนรู้พระธรรมคำสอนจงได้หนุนนำใจของท่านให้เกิดศรัทธาศีลจาคะและปัญญาอันนี้คือองค์คุณของพระโสดาบันถ้าเราได้อย่างเงี้ยเราจะไม่ตกต่ำเลยใช่ไหมแต่ทีเนี้ยมันไอ้ที่พูดเนี่ยมันไม่ใช่ไม่มีเครื่องลุมเรานะอยู่ที่ไหนก็มีเครื่องลุมเราเพราะโลภะโทสะโมหะมันเกิดที่จิตท่านบอกว่าลักษณะของเจตสิก1
เกิดพร้อมกันกับจิตดับพร้อมกันกับจิตมีอารมณ์เดียวกันกับจิตมีวัตถุอาศัยอันเดียวกันกับจิตเพราะฉะนั้นมันก็เลยแยกไว้ออกว่าอันไหนคือเจตสิกเจตสิกเนี่ยคือตัวที่ไปประกอบกับจิตแล้วมันปรุงแต่งเราทีนะปรุงแต่งท่านก็สรุปสั้นๆว่าสังขารไอ้ที่เราว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตัวสังขารเนี่ยคือตัวปรุงแต่งตัววิญญาณก็เป็นตัวจิตอีกตัวหนึ่งนะทีนี้ตัวปรุงแต่งเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีแล้วก็พวกนกสองหัวคือคนนี่แหละสันมาวัดนี้ก็ย่องวัดนี้สันไปวัดนี้ก็เบ้าวัดนี้เบ้าพูดเขาเอิ้นนกสองหัว ไปเขาได้ทุกทางบ่ผิดกับไผอันนี้ ภาษาธรรมะเพิ่นว่าอัญญสมานะเจตสิกเจตสิกที่ประกอบเสมอกันกับจิตดวงอื่นๆได้หมดเลยจังซี่นะเอามาแล้วพ่อแล้วเนาะเศร้าเถาะพะนะ พ่อแล้วเนาะอันเนี้ยมันเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นการบวชโอ้ยกว่าจะทนกว่าจะได้คือเอาง่ายๆว่าตอนเนี้ยเราออกมาแล้วนะจากนี้ไปอีก3 เดือนน่ะถ้าเราจะอยู่3 เดือนเราจะทำยังไง1 2 3 4อันเนี้ยเป็นส่วนสำคัญแต่ว่าบวชเนี่ยใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงเสร็จเลยนะไม่อยากแต่หลังจากบวชแล้ว1 2 3จะทำอะไรยิ่งถ้าไม่มีครูบาอาจารย์บอกกล่าวก็ยิ่งจะลำบากเนี่ยทุกวันนี้เป็นแบบนี้เลยเพราะอะไรบางที่บางแห่งครูบาอาจารย์อยู่ในวัดเนี่ยไม่บอกไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องจะอบรมใครเคยฟังอาจารย์สมภพจะได้ยินว่าฝันไม่ดีใช่ไหมฝันว่าเขาถือหัวเนี่ยมีหัวเจ้าวาดองค์หนึ่ง หัวโยมด้วยทีนี้โยมมาวัดก็เลยถามว่าหลวงพ่อน่ะเพิ่นอยู่วัดบ่บางทีนะอยู่ท่านท่านอยู่บอกคนมาหาในเรื่องสินะบาดพอตะไปแล้วเพิ่นก็เลยถามว่ากินข้าวแซ่บอยู่บอกคู่มื้อนี่โอ้กินข้าวนี่ปันเทลงสั่งพะนะ เลยเฮ็ดหยังแน่อยู่วัดพาดไม่ออกทำวัดทำว่าโอ้ทำหัวมันดอกฉีกขาดเบายากท่านว่าพระมาบวชก็บ่บอกบ่สอนเขาบ้านนี้อาจารย์เพิ่นก็เลยว่าบ่ฝันแน่บ่ล่ะว่าซั่นวายว่าซั่นว่าฝันเป็นตะย่านตัวเรา เพิ่นก็เลยเว้าว่านี่ล่ะที่เอิ้นมากันแนวนี้ล่ะฝันว่าจังได๋ก็เลยถามบาดนี้เพิ่นก็เลยเว้าว่าผมน่ะฝันเห็นท่านก็เลยเอิ้นท่านมาผมขอไว้ได้เนี่ยว่าซั่นว่าพอต่อไปนี่ต้องเขามาบวช5 มื้อ6 มื้อก็พาเขาทำวัดทำว่าแน่บอกสอนเขาแน่พอได้บุญผมขอไว้ว่าท่านให้เอาไปให้เพิ่นสร้างศาลาแล้วสักคนยังเอาไปบัดว้ายมาบอกเป็นตะย่านจะนอกบัดได้บ่ มี มีหนังสือบอกซั่นว่ามีว่าซั่นก็เลยเอาไปให้ตั้งแต่มื้อนั้นมาว่าฟ้าวไหว้พระสวดมนต์สุดท้ายก็ตายแล้วว่าสุดท้ายก็ตายเขามาเอาไปอันนี้ฝันบ่ได้เห็นด้วยตาได้แต่ฝันที่เป็นจริงนะเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮานะหาลางเที่ยเฮาก็บ่พอใจดอกเพิ่นบอก แต่ว่าเฮ็ดนำเพิ่นเพราะว่ามันฝืนกิเลสเฮาหาลางเรื่องมันฝืนกิเลสเฮาบัดพอถ้าฝืนบ่อยเข้าแล้วมันเป็นความเคยชินเลยสั่งความพอใจไปได้อาตมาก็เลยบอกว่าพระเนี่ยหลายองค์ได้ไปย่างนำครูบาอาจารย์บ่อยากไปเด้แต่มันไปแล้วมันต้องไปมันต้องย่างพอตอนเช้าย่างก็เข้าห้องแต่มันไปพักกุฏินี่ไปพักนี่ก็อยู่ผู้เดียวสุดท้ายก็อยู่บ่ได้ก็สึกนะเพราะมันเป็นอารมณ์ที่มันถือครูบาอาจารย์บังคับมันบ่สั่งความพอใจแต่อาตมาเนี่ยพยายามสิไปน้ำเพิ่นให้มันได้เฮ็ดจังได๋สิบ่ปวดขาเฮ็ดจังได๋บ่
ตั้งแต่เน้นตัวน้อยๆเพิ่นยังไปได้ตั้งแต่ผู้เฒ่าเพิ่น80แล้วเพิ่นยังไปได้มันก็เลยมีกำลังใจนะหาลางเที่ยไปเห็นเน้นตื่นแต่เช้าปาดกูก็มาตื่นสวยแท้นี่ เอาไปมากก็แข่งกัน อาจารย์สมภพเพิ่นก็บอกคือกันว่าดาบเท่าดาบหยังก็เพิ่นตื่นแต่เช้าเพิ่นเห็นปิดไฟนี่เพิ่นบ่ทันปิดไฟเด้แข่งกันว่าผู้ใดสิตื่นแต่เช้าก่อนเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยผู้เฒ่าสู้เฮาบ่ได้ดอกว่าซั่นเอาไปมาก็สู้เราบ่ได้อีหลีสู้อาจารย์สมภพบ่ได้นะต่อไปต่อมาก็มาเรียนนำอาจารย์เห็นหน้าตาผ่องใสสุดท้ายก็มาเรียนมาบอกเพิ่นก็บอกให้ฟังก็เฮ็ดปฏิบัติได้นํกันจังซี่นะเพราะฉะนั้นการบวชที่เราบวชเพื่อจะส่วนหนึ่งจะมอบหรืออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้บูชาเป็นอาจาริยบูชาโดยเฉพาะท่านอาจารย์พระครูจริยสารธรรมผู้ที่ทำงานพระศาสนามาเมื่อท่านจากพวกเราไปแล้วเราก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นเครื่องสักการะมอบนอกจากบุญกุศลที่เราจะต้องบำเพ็ญแล้วก็สืบงานที่ท่านพระอาจารย์เอาวางเอาไว้ให้เราได้ทำงานเป็นแรงอีกแรงหนึ่งที่จะสนับสนุนงานที่ครูบาอาจารย์วางเอาไว้เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสอนุโมทนากับท่านเจ้าภาพแล้วก็เจตนาของนาคทั้ง3 นาคที่ได้มีโอกาสเข้ามาบวชในโอกาสที่จะจำพรรษาและทำบุญให้ครูบาอาจารย์ก็ขออานุภาพแห่งทานบารมีศีลบารมีเนคขมะบารมีปัญญาบารมีที่ท่านสั่งสมอบรมบำเพ็ญจนเต็มเปี่ยมแล้วจงได้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นภาระเกื้อหนุนให้ท่านเจริญมั่นคงในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานเทอญสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิครับก็กราบขอบพระคุณหลวงพ่อพระครูศรีธีราพรเจ้าอาวาสวัดวารีสารรองเจ้าคณะอำเภอขออภัยครับรองเจ้าคณะจังหวัดเลยรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมที่ได้เมตตาแสดงธรรมแก่นาคแล้วก็ญาติโยมในวันนี้ลำดับต่อไปก็จะได้ให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านได้กราบหลวงพ่อพร้อมแล้วกราบกราบกราบขอตัวแทนนาค1 ท่านได้ถวายกันเทศหลวงพ่อครับตากล้องดวนเลยเด้อดวนเลยมุมไหนสาธุเรียบร้อยเนาะมื้อนี้เดี๋ยวนิมนต์หลวงพ่อให้พรจักเล็กหน่อยครับผมอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยถามณิโชติลโสยถาสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุลำดับต่อไปเราก็จะได้ถ่ายรูปเนาะเก็บรูปเป็นที่ระลึกถ่ายรูประหว่างนาคแล้วก็หลวงพ่อพระครูศรีเดี๋ยวให้นาคถ่ายก่อนแล้วญาติธรรมแล้วค่อยถ่ายตามญาติโยมอย่าพึ่งลุกเด้อใจเย็นใจเย็นตากล้องเรียนวุ่นโยมกันเลยงงน้ำอีหยังระบาดที่นี่อย่าไปเรียนตามผู้เฒ่าไปตามเมียตามพ่อตามแม่เด้อถ่ายหลายๆเครื่องเมชี่กับทายเมชี่อันนี้ก็คือภาพประวัติศาสตร์ภาพประวัติศาสตร์ภาพที่หาได้ยากเพราะว่าก็สิหาได้แต่ละปีก็หาได้ยากอย่างผู้ที่ตั้งใจเขามาบวชเขามา
ศึกษาพระธรรมตั้งจิตตั้งใจอยากจะบวชเป็นถวายเป็นอาจาริยบูชาบ่ได้บูชาแต่พระอาจารย์อย่างเดียวกับบูชาตอบแทนเป็นบุญตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ตอบแทนสิ่งต่างๆที่เคยอยู่ที่อาศัยเอาต่อไปเข้าพร้อมกันเลยที่นี่เมชี่โยมไปทายน้ำกันลุกเลยเมชี่ไปก่อนผู้ใดเขาก่อนได้นั่งก่อนผู้ใดเขาที่หลังได้นั่งที่หลังเอามาทายรวมกันอันลุกอย่างๆเดี๋ยวว่าเป็นอย่างเด็ดดิปวดขาเอาไปเด้อเขาเอาเลยเข้าไปเลยเขาสิได้กิจกรรมนี่ก็ตรงนี้ก็จบลงต่อไปญาติธรรมก็สิได้ไปพักผ่อนทานอาหารกันตีโค้งจัดมุมตากล้องจัดมุมให้นางจังใดนางสลับฟันป่านางจังใดก็บอกเลยถ่ายไว้เป็นที่ระลึกถ่ายไว้รวมกันผู้เฒ่าบางคนเพิ่นก็ลุกยากเด้อ เครื่องเก่าแล้วร่างกายสังขารดูมุมเลยดูมุมกล้องเลยบอกเพิ่นหลดนั่งจังใดผู้ใดนั่งจังใดข้างหลังยืนเข้าได้บ่ข้างหลังยืนเข้าข้างหลังยืนเข้าหน้าพับเพียบอย่าไปบังหน้ากันเด้อบังหน้ากันบ่เห็นกันเด้มองกล้องเด้อ3 2 1แฉะยิ้มหวานๆอู้มาเอาบุญเอาภาพพนมมือ1รูปพนมมือพร้อมกันนั่งมาที่นี่ไปน้ำหาตากล้องเด้อ เอาภาพไปอัดกรอบรูปมาที่นี่อีกภาพหนึ่งสาธุ ไปนั่งแล้วลุกอยากได้บัดที่นี่ อย่าไปแย่กันเด้อลุกออกมากิจกรรมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วกิจกรรมคลิปผมโปรงผมสู่ขวัญนาคแล้วก็เทศน์สอนนาคก็จบแล้วเพียงเท่านี้ผู้ใดสิถวายมีหยังมาถวายครูบาอาจารย์มีหยังมาถวายหลวงพ่อก็เอามาถวายเด้อทานอาหารกันเด้อผู้ใดไปกินเขาไปทานอาหารกันกันไปแต่ว่านาคมือสุดท้ายแล้วได้นาคมือสุดท้ายแล้วทีนี้จะได้บ่ได้กินแล้วทีนี้ สำหรับนาคทุกท่าน